ไปหาโอกาสปฏิบัติธรรมหลวงพ่อครูบาอาจารย์เจ้าวาดท่านก็มีธุระนะมีธุระของท่านที่ต้องบริหารวัดต้องดูแลศรัทธาญาติโยมนะครับท่านก็จัดได้เป็นครั้งคราวนะครับไม่อาจที่จะนำพาปฏิบัติต่อเนื่องได้ซึ่งต่างจากอาตมานะอาตมาเนี่ยตั้งจิตอย่างหนึ่งเลยนะครับตอนนี้ก็พรรษา25แล้วนะแต่ก็มีความตั้งใจไว้นะครับว่าจะไม่รับเป็นเจ้าวาดอย่างเด็ดขาดนะเพราะว่าเห็นภาระของครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าวาดแล้วนะครับต้องรับผิดชอบสมบัติของญาติโยมนะญาติโยมก็นำทรัพย์สมบัติมาสร้างโน่นสร้างนี่พระต้องดูแลต้องเฝ้าไปไหนไม่ได้ไปก็ต้องรีบมาแม้แต่จะสอนกรรมฐานก็ไม่มีเวลานะมัวจะเฝ้าศาลาเฝ้าฉลองศรัทธาโยมนะอาตมาก็เลยตั้งใจเป็นพิเศษว่าจะไม่รับเป็นเจ้าวาดนะครับแต่จะเป็นอาจารย์เฝ้าศาลาปฏิบัติธรรมทุกวันนะทุกวันซึ่งอาตมาก็ทำมาแล้วนะครับ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาก็ได้ทำอยู่นะครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมเลคืออยู่เฝ้าศาลาทุกวันนำปฏิบัติธรรมสอบอารมณ์สอนธรรมะนะครับแล้วก็อธิบายสภาวะธรรมสภาวะญาณทุกวันนะหรืออาจจะมีกิจธุระบ้างก็รีบไปรีบมานะรีบไปรีบมาฉะนั้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ธรรมโมลีนะครับก็มีผู้ที่ปฏิบัติธรรมต่อเนื่องนะต่อเนื่อง2 ปีแล้วนะครับพระที่ยังอยู่นะ2 ปีแล้วพระคือพระที่อยู่ได้2 ปีนะครับก็มีอยู่ประมาณ3-4 ท่านแล้วก็โยมที่อยู่มา2 ปีนี่ก็ประมาณ10 ท่านนะครับ2 ปีที่อยู่นี่ไม่ใช่อยู่แบบวัดทั่วไปนะครับก็คือต้องตื่นตั้งแต่ตี 4อยู่ตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วก็นั่งภาวนา2 ชั่วโมงนะครับตื่นตั้งแต่ตี 4นั่งภาวนา2 ชั่วโมงแล้วจึงทำภารกิจส่วนตัวฉันภัตตาหารทำวัดหลังจากฉันภัตตาหารเช้านะแล้วก็ปฏิบัติต่อเนื่องสอบอารมณ์ช่วงสายนะครับมาพูดคุยธรรมะนะครับคนละ15 นาที20 นาทีทุกคนนะทุกคนทุกวันแล้วก็จะปฏิบัติยาวตั้งแต่บ่าย 1จนถึง3 ทุ่มแบบต่อเนื่องไม่มีการพัก ก็คือพักเข้าห้องน้ำมันได้อยู่นะครับพักเข้าห้องน้ำหรือว่าไปเดินแบบรอบศาลาให้พอจะหายปวดเมื่อยนะได้อยู่แต่ห้ามกลับที่พักนะบ่าย 1 ถึง 3 ทุ่มห้ามกลับที่พักนะครับก็คือเดิน1 ชั่วโมงนั่ง1 ชั่วโมงสลับกันไปและจะไม่มีการนำปฏิบัตินะครับทุกอย่างจะฝึกให้ประมาณ5 วันแรกหลังจากนั้นให้ไปปฏิบัติเองผิดถูกก็ทำกันไปแล้วตอนสายของทุกวันก็มาเล่าแล้วก็แก้สภาวะสอบอารมณ์ย้ำทุกวันครับอยู่อย่างนี้นะทุกวันอยู่มา2 ปีแล้วถ้าคนทั่วไปเนี่ยก็คงจะน่าเบื่อนะครับคือถ้าเป็นโยมทั่วไปเนี่ยปฏิบัติสติปัฏฐานพองยุบโยมก็คงเคยทำนะสติปัฏฐานพองยุบนะครับที่เราเคยทำนี่เป็นอย่างไรครับคือทุกครั้งที่เรามาปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์ก็สอนแบบเดิมๆนะเพราะอะไรครับเพราะเราปฏิบัติแบบ5 วัน 7 วันแล้วก็ทิ้งเราปฏิบัติ5 วัน 7 วันแล้วก็กลับบ้านไปทำกิจส่วนตัวอีกเดือนหน้าปีหน้าค่อยมากันใหม่มันก็ซ้ำๆเดิมๆนะครับอาจจะมีบทธรรมะที่แตกต่างบ้างแต่วิธีการเดินการนั่งการกราบพองยุบก็เดิมๆเพราะว่าเราปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยเราปฏิบัติกันแค่5 วัน 10 วันแล้วก็ทิ้งไปก็ต้องมาเริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่แต่ถ้าเป็นแนวปฏิบัติแบบ1 เดือน7 เดือน2-3 ปีนี่ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมแค่ปฏิบัติผ่านไป1 เดือนนะครับการดูพองยุบนี่ต้องดูแบบใหม่คือแต่ละเดือนที่ดูพองยุบนี่ต้องดูแบบใหม่แม้พองยุบจะคล้ายๆเดิมแต่วิธีดูต้องดูแบบใหม่นั่งไปแล้วก็อาจจะมีปีติสุขแบบเดิมๆนะครับแต่ต้องดูแบบใหม่หรือการ
เดินจงกรมยกหนอย่างหนอลงหนอถูกหนอกดหนอแบบเดิมๆแต่ต้องดูแบบใหม่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันมันหาความน่าเบื่อไม่ได้เลยโยมเพราะว่ามันมีของใหม่ที่เราจะต้องเข้าไปดูในสภาวะเดิมนะอันนี้เป็นคำตอบนะว่าปฏิบัติพองยุบเนี่ยฉันก็ทำมาหลายรอบแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรนะก็พองยุบเจ็บปวดปีติบ้างสุขบ้างมันก็มีจริงนะครับแต่ว่ามันก็มีอยู่ประมาณนั้นแหละแต่นั่นเพราะเราปฏิบัติไม่ต่อเนื่องนะครับแค่5 วัน7 วันแล้วก็เริ่มกันใหม่ทุกๆปีแต่ถ้าปฏิบัติต่อเนื่องนะครับแต่ละเดือนแต่ละ7 วัน15 วันเนี่ยจะมีเทคนิคการกำหนดไม่เหมือนกันแต่แต่อาการที่ดูนะครับก็ดูในฐานทั้ง4เหมือนเดิมนะครับก็คือฐานกายก็พองยุบนะครับยกย่างเหยียบนั่งถูกนะอาจจะมีอาการพองยุบแบบเป็นธาตุนะครับพองยุบแบบแน่นพองยุบแบบตึงพองยุบแบบร้อนแบบเย็นก็ธาตุดินน้ำไฟลมนะคือดูอาการภายในท้องเนี่ยเราไม่ได้ดูอาการสัมผัสหน้าท้องนะครับเราดูอาการเคลื่อนไหวภายในท้องที่เป็นธาตุลมธาตุดินธาตุร้อนบ้างอึดอัดบ้างแน่นบ้างแบบปีติสุขอะไรบ้างนะครับและขณะที่ดูนั้นก็เกิดจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิรู้สึกเย็นกายเย็นใจขึ้นมาก็เป็นอาการปีติสุขที่เป็นเวทนาหรือขณะที่ดูที่มีสติรู้อยู่กับกายกับเวทนานั้นจิตก็อาจจะมีอารมณ์นะครับที่เป็นกิเลสเข้ามาบ้างนะครับจิตมีราคะจิตปราศจากราคะหรือบางครั้งจิตมีปีติสุขมีฌานนะครับเห็นอาการเกิดดับของตัวอารมณ์มันก็มีความอิ่มเอิบใจก็เป็นการดูดูดูจิตก็เป็นจิตตานุปัสสนาหรือบางครั้งนะครับมีอาการนิวรณ์ธรรมนะเป็นสภาพธรรมที่เป็นนิวรณ์ง่วงซึมนะครับสมาธิมากเกินไปมันก็พาซึมเหมือนกันนะหรือบางครั้งนะครับมีอารมณ์มากระทบนะครับทำให้เกิดขัดเคืองก็มีอยู่บ้างเหมือนกันก็เป็นการพิจารณาธรรมหรือเมื่อปฏิบัติต่อเนื่องไปเห็นอาการเกิดดับของรูปนามนะครับจิตตั้งมั่นจนเกิดเป็นปีติสุขอย่างมีสติก็เป็นโพชฌงค์นะครับก็ก็มีอยู่นะครับแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยตัวอารมณ์ที่กำหนดมันก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมนะครับมันก็มีพองมียุบนั่งถูกมียกย่างเหยียบปวดหนอเจ็บหนอปีติหนอสุขหนอซ้ำๆเดิมๆนั่นแหละแต่วิธีการน้อมจิตเข้าไปพิจารณาตัวอารมณ์นะไม่เหมือนกันโยมพอทราบไหมครับว่าการน้อมจิตไปพิจารณาตัวอารมณ์เนี่ยโดยหลักๆแล้วมี3 ขั้นใครพอทราบบ้างการน้อมจิตไปดูพองยุบเนี่ยนะหลักๆแล้วมี3 แบบพิจารณาแบบดูเป็นอาการเท่าที่พอจะรู้เป็นตึงเป็นหย่อนอย่างมีสติและก็ตั้งมั่นกับอาการพองอาการยุบอาการยกอาการย่างอาการเหยียบอาการคิดฟุ้งก็น้อยลงนะครับอาการง่วงซึมก็น้อยลงการรู้อย่างนี้นี่เป็นแค่การรู้จักอารมณ์รู้จักอารมณ์ที่เป็นลักษณะอาการตึงอาการแน่นนะครับอาการเบาอาการลอยที่เป็นลักษณะของอารมณ์นั้นๆที่จิตรู้อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นปัญญาแบบรู้จักอารมณ์เรียกว่ายาตะปริญญายาตะก็คือรู้ตัวอารมณ์ในสภาวะลักษณะของเขาและพอจะแยกความแตกต่างได้บ้างนะครับอาการพองแรกๆก็เห็นเป็นพองกับยุบแต่เมื่อดูไปนี่พองมันก็มีต้นพองกลางพองสุดพองแล้วก็เห็นว่าต้นพองเป็นอย่างนี้กลางพองเป็นอย่างนี้สุดพองเป็นอย่างนี้ต้นยุบเป็นอย่างนี้กลางพองเป็นอย่างนี้กลางยุบเป็นอย่างนี้สุดยุบเป็นอย่างนี้ที่ว่าเป็นอย่างนี้คือเป็นยังไงครับคือบางครั้งต้นพองชัดแต่กลางไม่ค่อยชัดปลายชัดยุบต้นไม่ชัดกลางชัดปลายชัดคือพองยุบเนี่ยมันมีจังหวะเคลื่อนที่เห็นเป็นต้นกลางปลายนะครับเมื่อปฏิบัติมากขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นนะมันมีอาการค่อยๆเคลื่อนค่อยๆพองถ้าดูแรกๆนะครับมันเห็นเป็นแค่2 หรือ 3ต้นกับปลายหรือต้นกลางด้วยแต่พอปฏิบัติไปนานเห็นต้นพองแล้วกลางพองเป็นระยะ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 จนกว่าจะสุดพองบางครั้งมันเป็นสิบระยะก็มีนะ ยุบเหมือนกันครับยุบบางครั้งก็ต้นยุบแล้วก็ยุบอย่างเป็นคลื่นยุบเป็นฝอยยุบเป็นตอน
นะครับ หรือยุบเป็นหายกว่าจะสุดยุบนะมันมีอาการเยอะแยะมากมายตรงนี้นะครับตรงซึ่งการเห็นความแตกต่างว่าแต่ละพองแต่ละยุบนี่มันต่างกันเป็นอย่างไรพองเป็นตึงเป็นหย่อนยุบเป็นแน่นเป็นจุกอันนี้เป็นการรู้จักนะเรียกว่ายาตะปริญญาและเมื่อดูอย่างนี้ซ้ำๆอย่างใส่ใจในตัวอารมณ์และสังเกตถึงจิตตัวรู้อารมณ์ว่าจิตที่เข้าไปรู้อารมณ์นั้นเราซึ่งเป็นผู้ตั้งใจดูอาการพองยุบเราก็ตั้งใจจะให้ชัดตั้งใจให้มีสติแต่ว่าพอสังเกตในอาการจิตตัวรู้อารมณ์กลับพบว่าจิตตัวรู้อารมณ์มันไม่ได้เป็นไปอย่างเราต้องการมันรู้แบบชัดรู้แบบจางๆรู้แบบเบลอๆหรือมันรู้แล้วขาดรู้แล้วขาดรู้แล้วขาดสลับกันไปทั้งที่ไม่ได้ง่วงซึมนะครับมีสติดีนะยิ่งมีสติดียิ่งเห็นว่าจิตรู้พองเนี่ยตัวจิตรู้มีจังหวะการขาดดับกว่าจะสุดพองเนี่ยจิตขาดดับตั้งหลายช่วงซึ่งการเห็นจิตขาดดับตรงนี้นี่หลายคนเข้าใจว่าขาดสติแต่ที่จริงแล้วมันตรงกันข้ามครับคนที่สติไม่มีกำลังจะน้อมไปรู้พองแล้วเข้าใจผิดว่าจิตรู้ลวดเดียวไปกับอาการพองจนสุดพองเรียกว่ายึดเป็นกลุ่มก้อนของอารมณ์พองและจิตตัวรู้พองว่าเป็นเรารู้แต่พอมีสติมีกำลังมากขึ้นจากการเดินจงกรมมากขึ้นกราบอย่างมีสติกำหนดอิริยาบถมากขึ้นเดือน1 เดือน2 เดือน3 เดือน7 เดือนในอาการพองมีสติที่มีกำลังสูงเข้าไปรู้อาการพองตั้งแต่ต้นแล้วเห็นอาการรู้ขาดรู้แล้วก็เบลอหายรู้แล้วรู้ขาดดับอย่างมีสติยงฟังแล้วงงนะรู้จิตตัวรู้พองเห็นอาการขาดดับค่อยเคลื่อนกว่าจะสุดพองเห็นจิตตัวรู้ยกขาดดับกว่าจะสุดยกแล้วก็ไปย่างเห็นอาการจิตตัวรู้ย่างขาดดับถามว่าถ้ามีสติปัญญาจริงทำไมเห็นเป็นขาดดับทำไมไม่เห็นแบบตั้งมั่นอย่างต่อเนื่องคำตอบคือธรรมชาติของจิตเขาเป็นอาการเกิดดับการที่เห็นจิตตัวรู้พองขาดดับแสดงว่าเห็นความจริงของจิตที่เป็นธรรมที่เป็นวิญญาณรู้แบบขาดดับตามความเป็นจริงเพราะจิตที่แท้จริงนั้นมันไม่ได้ตั้งมั่นเป็นอัตตาเป็นเราผู้รู้แต่มันเป็นสภาพรู้ของมโนธาตุวิญญาณธาตุที่เกิดดับตลอดเวลาฉะนั้นการรู้ตรงนี้เป็นปัญญาขั้นสูงนะครับฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าฉันเป็นผู้รู้เห็นอาการพองชัดจิตรู้มีกำลังดีแสดงว่าสติดีแต่ปัญญายังน้อยนะแต่ถ้าเห็นว่าเห็นอาการพองแล้วสังเกตเห็นจิตตัวรู้พองขาดดับกว่าจะสุดพองเนี่ยจิตดับตั้งหลายครั้งหลายขณะนั่นแสดงว่าเห็นตัววิญญาณตามความเป็นจริงคืออะไรครับอันนี้จังทุกขังอนัตตาจิตเกิดดับที่เป็นสมุทัยแล้วก็นิโรธเกิดดับนะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้นะครับตัวอารมณ์นี่ไม่มีอะไรมากนะครับตัวอารมณ์ก็พองยุบแบบเดิมๆเลยครับตัวอารมณ์ก็ยกย่างเหยียบแบบเดิมนะตัวอารมณ์ก็คิดหนอปีติหนอสุขหนอแบบเดิมมาแต่จิตที่เป็นแนบรู้ในตัวอารมณ์นะมันมีศักยภาพเห็นอะไรได้มากกว่าเดิมในในอาการเดิมๆในอาการกายเดิมๆเวทนาเดิมๆจิตเดิมๆนะอย่างนี้นะครับคำว่าเดิมๆในที่นี้นะครับยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆก็แล้วกันครับท่านคิดว่าขันธ์ห้าของพระอรหันต์เนี่ยคนทั่วไปพอเห็นร่างกายท่านกำลังเดินเนี่ยรู้ทันทีไหมครับว่าเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์ที่กำลังเดินเนี่ยคนทั่วไปเห็นเนี่ยรู้ทันทีไหมครับว่าเป็นพระอรหันต์ไม่รู้นะครับ
ราะร่างกายก็เป็นเนื้อเป็นหนังธรรมดาเลยครับ ยกเว้นว่าเข้าไปสัมผัสท่านแสดงปาฏิหาริย์หรือว่าท่านอาจจะพูดธรรมะที่ลึกซึ้งให้จึงค่อยเข้าใจว่าท่านเป็นพระอรหันต์แต่ถ้าดูจากภายนอกครับหลวงตาที่กวาดขยะแบบปวดเมื่อยเดี๋ยวกวาดเดี๋ยวลุกนะเป็นพระอรหันต์ก็ได้นะครับนะอันนี้ก็เหมือนกันนะการพิจารณาธรรมขั้นสูงนะไม่ใช่ว่าจะไปหาสภาพธรรมอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมนะครับก็เดิมไม่แล้วกายเวทนาจิตธรรมแต่จิตที่เข้าไปแนบรู้พิจารณากายในกายแนบรู้พิจารณาเวทนาในเวทนาแนบรู้พิจารณาจิตในจิตแนบรู้พิจารณาธรรมในธรรมตรงนี้เลยครับมันละเอียดกว่าเดิมมันลึกซึ้งกว่าเดิมและมีกระบวนการที่สมบูรณ์โดยปกตินะครับที่เรารู้พองยุบแรกเราก็รู้ด้วยสติและสมาธินะครับก็คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิแต่ถ้าเป็นขั้นสูงนะครับดูพองยุบเหมือนกันแต่มันพร้อมทั้งอินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7มรรคมีองค์8ดูพองยุบเหมือนกันเลยครับแต่แรกดูพองยุบมันก็ได้แค่สติปัฏฐาน4ได้แค่อินทรีย์5แต่พอปฏิบัติไปนานๆครึ่งสะสมกำลังของอินทรีย์ให้มีกำลังขณะดูพองยุบเหมือนเดิมปวดหนอเหมือนลมปีติหนอขณะพลิกมือขณะที่จิตโล่งว่างดูอาการโล่งภายในจิตแต่สติที่เข้าไปกำกับรู้พิจารณาตัวลมจิตนั้นตัวลมปีตินั้นตัวลมสุขนั้นหรือตัวลมเจ็บปวดนั้นจิตนั้นประกอบพร้อมด้วยอินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7มรรคมีองค์8โพธิปักขิยธรรม37จะประกอบร่วมมากขึ้นเรื่องนี้นะครับถ้าจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายนะอย่างนี้นะครับเหมือนกับการทำนาอยู่นะชาวบ้านทำนาหรือว่าปลูกต้นไม้ปลูกผักเนี่ยแต่ถ้าง่ายคือทำนาเนี่ยชาวบ้านทำนานะครับชาวบ้านจบป .4 ทำนากับบัณฑิตจบปริญญาตรีไปทำนาหรือด็อกเตอร์จบปริญญาเอกไปทำนากับศาสตราจารย์ไปทำนาสิ่งที่คนภายนอกเห็นนี่ก็ไม่ต่างกันนะครับนาก็ต้องมีดินมีน้ำแฉะนะมีคันนาพันธุ์ข้าวก็ลักษณะก็ไม่ต่างกันนะข้าวงอกขึ้นมาก็เป็นต้นใบสีเขียวเหมือนกันนะคือคนภายนอกผ่านไปผ่านมามองดูนะก็มองไม่ออกนะครับว่าใครทำนาอยู่นะแต่ถ้าใครเข้าไปสัมผัสกระบวนการทำนาระหว่างชาวบ้านทำนาคนจบปริญญาตรีทำนาคนจบปริญญาโททำนาด็อกเตอร์ทำนาศาสตราจารย์ไปทำนาดูภายนอกเหมือนกันแต่ถ้าเข้าไปพิจารณาในกระบวนการที่เขาแรกเริ่มทำอย่างจดจ่อกับการกับความคิดกับแนวปฏิบัติกับหลักการท่านว่าเหมือนกันไหมครับโยมตอบหน่อยเหมือนโยมคิดว่าเหมือนกันไหมครับมีใครฟังอยู่บ้างเนี่ยไม่น่าจะเหมือนค่ะถ้าเป็นชาวนาทำนานะครับเขาก็ใช้พื้นดินแบบเดิมๆน้ำแบบเดิมๆดินฟ้าอากาศแบบเดิมๆแต่ถ้าคนจบปริญญาตรีทำนาเป็นไงครับเขาอาจจะปรับดินก่อนคนจบปริญญาตรีทำนาเนี่ยมันมีเทคนิคนะครับเทคนิคถ้าเป็นชาวนาทั่วไปทำนานะครับเวลานาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับก็ปล่อยนาแห้งแป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยน้ำใส่พอน้ำแฉะเขาก็ไถกันเลยชาวนาทั่วไปเริ่มทำนาแบบนี้นะครับแต่ถ้าคนจบปริญญาตรีทำนาเริ่มจากอะไรครับพอเกี่ยวข้าวเสร็จเขาจะปรับร่องภายในนาเพื่อปลูกถั่วครับ
โยมคนจบปริญญาตรีทำนานะพอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เริ่มมีตอซางเริ่มเขาจะปล่อยน้ำเข้านาครับให้ตอซางมันเหี่ยวก่อนแล้วก็เอาน้ำออกทำให้นาแห้งแล้วเริ่มยกเป็นร่องครับแล้วปลูกถั่วครับโยมรู้ไหมว่าเพราะอะไรเพราะถั่วมันมีสารในการปรับดินอยู่มันมีสารฟอสฟอรัสอะไรในการปรับดินครับปรับดินพอปลูกถั่วดกนะครับถ้าเป็นปริญญาตรีธรรมดาก็จะเก็บถั่วก่อนนะเก็บถั่วเอาไปขายแล้วก็ต้นก็ไถนะครับแต่ถ้าคนจบปริญญาโทจะไม่เก็บถั่วนะครับไถมันทั้งต้นทั้งดอกทั้งใบเลยครับแล้วลงเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพมีสารอาหารสูงมากเห็นไหมครับกระบวนการต่างกันทีนี้ถ้าเป็นศาสตราจารย์ทำนาเป็นไงศาสตราจารย์ทำนานะครับเขาจะเอาดินที่ทำอยู่นะไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ให้วิเคราะห์ดินว่าดินนี้มีสารอาหารอะไรเหมาะสำหรับทำนาที่มีคุณภาพสูงและถ้าเขาพบว่าดินนี่มีสารอาหารบกพร่องบางอย่างเขาก็ไปหาสูตรอาหารมาสูตรปรับดินนะสูตรปรับดินเอาจากพืชบ้างหรือเอาจากสารธรรมชาติบ้างมาปรับดินก่อนใช้หลักวิทยาศาสตร์ปรับดินนะครับกว่าที่จะได้ไถนะถ้าเป็นศาสตราจารย์ทำนานะครับกว่าจะได้ไถนะหลายวันพวกเขาวิเคราะห์ปรับดินนะครับแล้วเขาจะไม่ปลูกถั่วแบบทั่วๆไปนะจะหาพันธุ์ถั่วที่มีคุณภาพต่อการเพิ่มถั่วด้วยแล้วก็หาอะไรหาพืชบางอย่างนะที่มันช่วยเพิ่มสารอาหารในดินนะหลายๆอย่างมาผสมกันนะครับแล้วก็ปลูกจนต้นโตก็ไถกลบกลายเป็นพื้นดินอย่างมีคุณภาพโดยที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยกลายเป็นออร์แกนิกที่มีคุณภาพสูงและเป็นที่ต้องการของตลาดแต่จะเป็นชาวบ้านไหมครับรีบไถดินดินไม่มีสารอาหารก็เอาปุ๋ยเคมีราดใส่เดี๋ยวก็ออกดอกเดี๋ยวก็ออกผลเหมือนกับปีก่อนๆเป๊ะแต่ถ้าเป็นศาสตราจารย์ไม่ใช่ต้องเป็นออร์แกนิกไม่เอาสารเคมีนะต้องไปหาพืชหาอะไรที่เกี่ยวกับการบำบัดดินที่เกี่ยวกับการปรับธาตุดินทั้งที่นาเหมือนกันไหมครับเหมือนกันทีนี้ผลล่ะครับต่างกันไหมถ้าเป็นชาวนานะครับก็ได้ข้าวเพื่อเอาไปขายแล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายเป็นปีไปนะครับแต่ถ้าเป็นคนด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ทำนาครับเขาจะปลูกข้าวที่มีคุณภาพสูงเมื่อได้ข้าวแล้วเขาจะไม่เอาข้าวไปขายกินแบบชาวบ้านนะครับเขาจะเอาข้าวนั้นไปทำผลิตภัณฑ์ถ้าเป็นด็อกเตอร์ทำนาศาสตราจารย์ทำนานะเขาจะเอาข้าวนั้นที่มีสารอาหารบางอย่างสูงไปทำผลิตภัณฑ์แบบสบู่แบบสารอาหารแบบโปรตีนสูงชาวนาขายข้าว1 กิโลประมาณเท่าไหร่30 บาทแต่ถ้าข้าวที่ศาสตราจารย์ทำนะครับ1 กิโลนำไปสร้างผลิตภัณฑ์ราคาเป็นหมื่นครับที่พูดตรงนี้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าที่เราปฏิบัติพองหนอยุบหนอแบบเดิมทุกปีนะหากเราปฏิบัติกันแค่ปีละ10 วันหรือว่านานๆทีนะครับมันก็เหมือนชาวบ้านทำนาโยมมาไถแบบเดิมหว่านข้าวแบบเดิมใส่ปุ๋ยแบบเดิมนะครับแล้วก็ปีต่อไปก็ทำแบบเดิมพอมีข้าวกินพอมีสติพอมีสมาธิพอมีบุญที่จะให้มีชีวิตที่ดีได้แต่ว่าจะให้เกิดปัญญาพิจารณาธรรมเพื่อเห็นพองยุบแบบเดิมแต่เกิดปัญญาที่บรรลุมรรคผลดูจิตดูเวทนาสุขบ้างทุกบ้างแบบเดิมแต่พิจารณาจนเกิดเป็นมรรคเป็นผลบรรลุธรรมได้หรือดูอาการจิตที่มีราคะปฏิฆะหรือว่าเป็นปีติสุขที่เกิดดับสภาพธรรมที่เป็นปีติสุข
จนเห็นเป็นสภาวะญาณจนบรรลุมรรคผลได้มันต่างกันนะที่พูดตรงนี้นะครับ ก็เพื่ออาให้โยมได้พิจารณานะคือหลายๆคนน่ะเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมนี่เอาเท่าที่พอทำได้ แต่ที่จริงนะปฏิบัติธรรมเนี่ยนะมันต้องไปให้สุดทางนะฮะไปให้สุดทาง การที่เรามาปฏิบัติเนี่ยนะครับ หรืออย่างนี้นะครับที่พูดเรื่องนี้นะครับอาตมาก็เป็นห่วงอยู่อย่างหนึ่งหลายคนเนี่ยปฏิบัติธรรมแบบเดิมๆจนเข้าใจว่ามันมีแค่นั้นนะโยมคิดอย่างนั้นไหมครับหลายคนนะครับปฏิบัติธรรมแล้วรู้สึกว่าแนวปฏิบัติพองยุบเนี่ยมันก็แค่มีสติรู้พองยุบมีสติยกย่างเหยียบแค่นี้ก็ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติแล้วนะครับแต่ที่จริงแล้วปฏิบัติพองยุบมันสามารถพิจารณาธรรมบรรลุมรรคผลได้นะฉะนั้นคืออาตมาเป็นอาจารย์สายพองยุบนะครับก็ต้องมาโปรโมทสายพองยุบกันหน่อยนะเพื่อยืนยันว่านะครับสติปัฏฐานพองยุบบรรลุมรรคผลได้นะครับและสติปัฏฐานพองยุบไม่ใช่แค่มีสติรู้พองรู้ยุบเพียงแค่นั้นสติปัฏฐานพองยุบไม่ใช่แค่มีสติรู้ยกรู้ย่างเพียงเท่านั้นในอาการพองยุบที่เป็นกายสามารถพิจารณาเข้าไปกายในกายเข้าไปอีกทีหนึ่งได้ขณะที่นั่งดูพองยุบมีอาการปวดเมื่อยตึงชาหรือมีอาการปีติสุขมันไม่ใช่แค่รู้ปีติรู้สุขหรือรู้ปวดเมื่อยแต่มีอาการรู้สภาพธรรมในปวดสภาพธรรมในสุขที่เป็นเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมลึกเข้าไปอีกหลายชั้นเลยนะครับแต่เงื่อนไขคืออะไรเงื่อนไขคืออยู่ปฏิบัติต่อไป5 เดือน7 เดือนเหมือนกับปฏิบัติธรรมตอนนี้นะครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีตอนนี้เนี่ยปีนี้ก็มีพระนิสิตนะครับที่เรียนมหาจุฬาสาขาวิปัสสนาภาวนาท่านก็มาอยู่ปฏิบัติต่อเนื่อง7 เดือนนะ7 เดือนก็คือเข้าพรรษา3 เดือนแล้วก็จะอยู่ต่ออีก4 เดือนนะครับครบ7 เดือนนี่แหละครับซึ่งอาตมาก็จบหลักสูตรนี้มาแล้วก็นำพาสอนมาหลายปีแล้วนะครับเรื่องนี้ทีนี้มันก็มีประเด็นแบบนี้นะครับหากญาติโยมได้ติดตามที่อาตมานำสอนนะสิ่งที่อาตมานำสอนเรื่องปฏิบัติพองยุบหรือว่าเดินจงกรมนี่นะครับอาตมาก็ได้ถ่ายทอดเป็นวิดีโอบ้างเป็นคำบรรยายบ้างอยู่ใน Facebook นะโยมเคยได้ตามฟังไหมครับสิ่งที่อาตมาพูดเนี่ยที่จริงมีวิดีโอบรรยายนะครับเป็นร้อยตอนเลยนะเนื้อหาที่อาตมาพูดไปเมื่อกี้นะครับสามารถแยกย่อยเป็นขั้นเป็นตอนเป็นร้อยตอนโยมก็ไปฟังได้ใน Facebook นะครับมันมีกลุ่มนะมีกลุ่มเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมของสำนักธรรมโมลีเกี่ยวกับการสอบอารมณ์บ้างเกี่ยวกับการพิจารณาธรรมบ้างนะครับเรียกว่ากลุ่มพระวิปัสสนาจารย์ธรรมโมลีโยมเคยเข้าไหมครับลองเข้าไปดูนะกลุ่มวิปัสสนาจารย์ธรรมโมลีนะครับก็จะได้อธิบายรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติที่เป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นนะคือตรงนี้คงจะไม่พูดแบบละเอียดมากนะครับเพราะว่านานๆเจอกันทีนะครับก็เอาแบบหลักการใหญ่ๆแต่ที่จริงนะครับหากไปตามฟังในกลุ่มนะครับละเอียดยิบเลยพูดง่ายๆเนื้อหาหลักๆที่อาตมาพูดไปเมื่อกี้เนี่ยขยายเป็นร้อยตอนเลยนะครับก็คือลำดับการปฏิบัติ7 ขั้นนะครับที่เป็นไปเพื่อการรู้สติปัฏฐาน4ก็นี่แหละครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางที่นำพาปฏิบัติอยู่เมื่อนำพาปฏิบัติตรงนี้ก็จะมีความก้าวหน้าไปตามลำดับขั้นนะลำดับขั้นทีนี้
มาพูดถึงประเด็นหนึ่งก็แล้วกันนะเพื่อให้โยมได้เห็นความแตกต่างนะครับตอนที่เราเจริญสตินะครับขณะที่ยกก็มีสติรู้ตั้งแต่ยกจนสุดยกนะขณะที่ย่างหนอมีสติรู้ตั้งแต่ย่างจนสุดย่างขณะที่มีอาการพองก็มีสติรู้ตั้งแต่ต้นพองกลางพองสุดพองขณะที่ยุบมีสติรู้ตั้งแต่ต้นยุบกลางยุบสุดยุบการรู้อย่างนี้เนี่ยโยมรู้ไหมครับว่าเป็นแค่การฝึกสติแต่ยังไม่เป็นวิปัสสนาเคยมีครูบาอาจารย์ไหนชี้ประเด็นนี้ไหมครับขณะที่โยมยกเท้าเดินจงกรมขณะที่ยกมีสติรู้จนสุดยกนะเป็นแค่การเจริญสติแต่ยังไม่ถึงขั้นวิปัสสนานะขณะที่พองรู้จนสุดพองหรือขณะที่มีเสียงเกิดขึ้นเสียงกระทบรู้จิตรู้แล้วก็ขาดไปเนี่ยเป็นแค่เจริญสติแต่ยังไม่ถึงขั้นวิปัสสนาอะไรเป็นตัวชี้วัดถึงความเป็นวิปัสสนาครับเอาอย่างนี้นะครับตอนที่โยมฝึกเดินจงกรมนะโยมเดินระยะที่3ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอนะยกหนอย่างหนอเหยียบหนอหลักๆโยมเคยสังเกตไหมว่าขณะที่ยกนะอาการยกเป็นอาการที่รู้อารมณ์ไปด้วยไหมโยมเคยสังเกตไหมครับขณะที่โยมรู้ยกจิตรู้ยกจิตรู้ย่างจิตรู้เหยียบเนี่ยอาการยกเป็นตัวรู้อารมณ์ไปด้วยไหมครับอะอาการยกเป็นตัวรู้ยกไปด้วยไหมอาการย่างเป็นตัวรู้ย่างไปด้วยไหมอาการเหยียบเป็นตัวรู้เหยียบไปด้วยไหมขณะที่นั่งแล้วมีปีติเกิดขึ้นกับกายเกิดขึ้นกับจิตปีติเกิดขึ้นกับกายนะครับกายเป็นตัวรู้ปีติของเขาเองหรือจิตเป็นตัวรู้ปีติของเขาเองจริงหรือไม่โยมสังเกตไหมวิธีสังเกตนะครับขณะที่ยกเนี่ยไปสังเกตดูว่าอาการยกเป็นแค่ตัวอารมณ์ไม่ใช่ตัวรู้ยกจะมีอีกอย่างหนึ่งเป็นตัวรู้ยกนั่นคืออะไรตอนยกเราบอกว่าจิตใช่ไหมครับจิตเป็นตัวรู้ยกไปสังเกตนะครับว่าจิตที่รู้ยกนะเป็นแค่จิตรู้หรือเป็นเราเราผู้รู้ด้วยขณะที่รู้ยกเป็นแค่จิตรู้หรือมีเราผู้รู้ด้วยขณะที่ย่างเป็นแค่จิตรู้ย่างหรือมีเราผู้รู้ด้วยไปสังเกตดูแรกก็จะเห็นว่ามีเราผู้รู้ยกไปกับอาการยกแล้วเราผู้รู้ยกก็ไปรู้ย่างต่อไปกับอาการย่างแล้วเราผู้รู้ย่างก็ไปรู้เหยียบต่อไปกับอาการเหยียบแรกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นแค่สติเป็นแค่สมาธิหรือเป็นแค่ปัญญารู้รูปนามแต่ไม่ถึงกับปัญญาที่เป็นตัวญาณที่เป็นวิปัสสนาแล้วปัญญาที่เป็นวิปัสสนาเป็นแบบไหนขณะที่ยกให้สังเกตในอาการยกแม้จะรู้สึกว่ามีเราเป็นผู้รู้ยกด้วยแต่สังเกตว่าพอยกสุดจิตตัวรู้ยกยังอยู่ไหมพอยกสุดจิตรู้ยกดับไปจิตตัวรู้นิ่งเกิดแล้วจิตตัวรู้นิ่งดับไปจิตมีฉันทะอยากย่างก็เกิดและจิตที่มีฉันทะอยากย่างนั้น
น้อมไปสู่ธาตุดินที่ไปขับอาการของธาตุขอไปน้อมไปสู่ธาตุลมนะครับธาตุลมที่ไปขับธาตุดินให้เคลื่อนอาการเคลื่อนจึงเกิดขึ้นแล้วจิตดวงใหม่ที่เป็นรู้เคลื่อนที่นำไปสู่การย่างเกิดขึ้นมันเป็นคนละอารมณ์คนละจิตปัญหาคือแล้วเราผู้รู้อยู่ตรงไหนมันเป็นคนละอารมณ์คนละจิตแล้วเราผู้รู้อยู่ตรงไหนเมื่อเราเห็นอาการว่าเป็นคนละอารมณ์คนละจิตให้ไปสังเกตว่าจิตตัวรู้ที่รู้แล้วขาดไปแล้วจิตใหม่เกิดแล้วก็รู้แล้วก็ขาดไปแล้วจิตใหม่เกิดสังเกตดูนะครับเมื่อรู้เข้าไปขนาดนั้นครับก็จะพบว่ามันมีแต่ตัวลมและจิตตัวรู้ที่เกิดดับกับตัวลมแต่เราผู้รู้หายไปครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าหากมีเราผู้รู้จริงนะขณะจิตตัวรู้ยกขาดจิตดับเราผู้รู้จะต้องตายครับจิตดับเราผู้รู้ต้องตายครับเพราะเราผู้รู้ยึดจิตเป็นเราเราผู้รู้ยึดจิตเป็นเราขณะที่จิตรู้ยกขาดดับเท่ากับจิตดับเราผู้รู้มันต้องตายไปกับจิตดวงนั้นแต่ทำไมกลับไม่มีการตายเกิดขึ้นเพราะอะไรครับเพราะเราผู้รู้มันไม่เคยมีมันจึงไม่ตายมันมีแต่อารมณ์และจิตแล้วเราผู้รู้ที่รู้สึกว่าเป็นเราน่ะมาจากไหนมาจากโมหะอวิชชาที่ยึดเป็นคณะสัญญาเป็นอัตตาเป็นความหลงตัวนี้แหละครับเรียกว่าสัตว์ครับตัวยึดเราผู้รู้นะครับไปยึดในตัวลมนะครับปวดก็กลายเป็นว่าเราปวดเจ็บก็กลายเป็นว่าเราเจ็บปีติก็กลายว่าเรามีปีติหรือว่ารู้อารมณ์ก็หลงไปว่าเราเป็นผู้รู้อารมณ์สุขก็หลงว่าเราเป็นผู้สุขทุกข์ก็หลงว่าเราเป็นผู้ทุกข์แม้แต่เจริญสติรู้ยกก็หลงว่าเราเป็นผู้มีสติรู้ยกตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์ครับนะหมายความว่าครับหมายความว่าภาวะเราผู้รู้ที่เป็นสัตว์ตัวนี้นะครับเมื่อเข้าสู่สภาพธรรมที่แท้จริงแล้วกลับไม่พบว่ามันมีตัวเราผู้รู้อยู่แสดงว่าความเป็นสัตว์มันก็ไม่เคยมีอยู่จริงความเป็นสัตว์มีอยู่ด้วยโมหะความยึดหลงในตัวลมมันจึงก่อภาวะสมมุตินะครับก่อภาวะสมมุติของความเป็นสัตว์ขึ้นมาแต่เพราะความเป็นสัตว์นั้นพอเข้าสู่สภาวะปรมัตถ์ที่มีรูปกับนามมันหาความเป็นสัตว์เจอไหมครับไม่เจอหมายความว่าอะไรหมายความว่าความเป็นสัตว์เป็นภาวะสมมุติไม่ได้มีอยู่จริงพออาตมาพูดแบบนี้หลายคนเดือดร้อนจริงหรือไม่จริงเอามีใครรู้สึกตะขิดตะขวงใจกับคำพูดอาตมาบ้างว่าความเป็นสัตว์ไม่มีอยู่จริงได้ไงความเป็นสัตว์มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มายึดขันธ์ห้าเอาใครรู้สึกเช่นนั้นบ้างครับส่งเสียงหน่อย คือที่อาตมานำเรื่องนี้มาพูดนะครับเพราะปัจจุบันนี้มีผู้ศึกษาพระไตรปิฎกกันมากแล้วสอนเรื่องนี้ผิดอยู่บอกว่าความเป็นสัตว์เป็นสิ่งหนึ่งที่มีอยู่แต่เดิมและมายึดขันธ์ห้าแม้แต่การเข้านิพพานก็คือการกลับไปสู่ความเป็นสิ่งหนึ่งนั้นโอ้โหหลงไปกันใหญ่นะถ้าโยมตั้งใจฟังที่อาตมาพูดมานะครับก็จะพบว่าสัตตานังที่เป็นสิ่งหนึ่งนั้นที่พูดกันเป็นความพูดด้วยอัดที่ผิดนะครับและประเด็นนี้นะครับไม่ใช่ประเด็นธรรมดานะประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นที่แยกระหว่างเถรวาทกับมหายานประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นที่แยกระหว่างเถรวาทและก็มหายานและประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ร้ายแรงมากแต่ว่า
คนทั่วไปมองไม่เห็นว่ามันร้ายแรงนะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าหากคุณไม่เข้าใจประเด็นนี้นะครับคุณก็จะไม่เข้าถึงนิพพานที่เป็นนิพพานจริงมันจะเป็นนิพพานแบบมีสิ่งหนึ่งอยู่นะแต่นิพพานจริงมันไม่มีภาวะเช่นนั้นนะครับฉะนั้นเรื่องนี้นี่คือพูดแล้วคือกำลังน้อยนะครับก็คือเหมือนกับว่าคำสิ่งที่อาตมาพูดนี่มันเหมือนน้ำธรรมดานะครับแต่ว่ากระแสปัจจุบันนะครับเขามีการศึกษาพระไตรปิฎกแล้วก็ไปตีความกันเช่นนี้แต่ที่จริงประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่ตรงที่ว่าเป็นการแยกนิกายนะครับสมัยพระพุทธเจ้ามีลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะครับที่ล่ำลือว่าเป็นพระอรหันต์นะมีเยอะมากตามที่เราศึกษามานะตามที่เราศึกษามานะครับลูกศิษย์พระพุทธเจ้าที่ล่ำลือว่าเป็นพระอรหันต์แล้วมีชื่อเสียงมีสักกี่คนครับตามที่เราศึกษามาลูกศิษย์พระพุทธเจ้าที่เป็นพระอรหันต์แล้วมีชื่อเสียงหลักแล้วมีกี่คนครับใครพอทราบบ้างก็คืออนุพุทธะผู้ที่ตรัสรู้ตามพระเจ้านะครับกี่องค์ครับที่พระเจ้าตั้งเป็นเอตทัคคะนะกี่องค์ครับ80ใช่ไหม80องค์นะครับให้โยมไปอ่านในหนังสือนักธรรมโทนะ80องค์แต่นั่นเป็นมติทางเถรวาทนะครับว่า80องค์แต่ถ้าไปศึกษาคัมภีร์ทางมหายานมีเป็นร้อยครับมีพระอรหันต์ผู้ทรงความรู้สมัยพระเจ้าเยอะแยะมากนะครับแต่มติฝ่ายเถรวาทยอมรับว่าที่พระเจ้าตั้งเป็นเอตทัคคะนะแค่80หรือถ้าเป็นฝ่ายมหายานนะครับพระอรหันต์ที่เก่งเชี่ยวชาญเป็นอัครสาวกนะถ้าเป็นฝ่ายมหายานนะไม่ใช่พระสารีบุตรไม่ใช่พระโมคคัลลานะนะท่านทราบไหมนะครับนี่แหละครับเป็นความต่างคืออะไรครับคือสิ่งที่หลายๆคนฟังมาจากพระพุทธเจ้าแล้วนำมาบอกต่อนะมีแนวการบอกต่อที่แตกต่างกันถ้าเป็นแนวเถรวาทก็ยึดแนวทางของพระอานนท์ยึดแนวทางของพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะนะครับที่ท่านนำแนวทางของอนัตตาแล้วก็ภาวะความเป็นสัตว์ที่เป็นเพียงภาวะสมมุติที่ไม่ได้มีอยู่เป็นสิ่งหนึ่งจากภายนอกก็คือเป็นภาวะของขันธ์ห้าที่หลงอารมณ์แล้วก็ยึดด้วยความหลงโดยความเป็นบุคคลตัวตนที่เป็นสัตว์ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นมติของฝ่ายเถรวาทนะครับแต่คำอธิบายนี้พระอรหันต์จำนวนมากซึ่งนี้นะครับทางฝ่ายเถรวาทมองว่าอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้เป็นพระอรหันต์จริงแต่เข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์อย่างนี้นะหรือถ้าเกิดพวกพระอรหันต์เดี๋ยวมองว่าเอ๊ะทำไมพระอรหันต์ยังเข้าใจผิดอยู่นะคือมีลูกศิษย์พระเจ้าอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์จริงแต่เข้าใจผิดว่าเป็นพระอรหันต์ทีนี้ปัญหามีแบบนี้นะครับการปฏิบัติธรรมขั้นสูงแล้วเข้าใจผิดว่าเป็นพระอรหันต์เนี่ยเป็นเจตนาที่ชั่วไหมโยมสมัยพระเจ้ามีผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนมากนะครับที่เป็นนักเทศนักสอนแต่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์จริงแต่เข้าใจว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์แสดงว่าเขามีเจตนาชั่วใช่ไหมโยมประเด็นนี้ตอบยากนะสมัยพุทธเจ้ามีพระจำนวนมากที่เป็นนักเทศนักสอนแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะครับปฏิบัติธรรมมีทั้งสมถะวิปัสสนาพร้อมแล้วเกิดปีติสุขเห็นอาการเกิดดับ
เห็นอริยสัจสี่เหมือนกัน แต่กลับเป็นผู้หลงเข้าใจผิดว่าบรรลุธรรมทั้งที่ไม่ได้บรรลุจริงโยมว่าเจตนาเช่นนี้เป็นเจตนาที่ที่เลวร้ายใช่ไหมอันนี้นะครับอันนี้นะครับให้โยมไปศึกษาเรื่องการพยากรณ์พระอรหันต์นะครับ หรือการพยากรณ์มรรคผลนะพระพุทธเจ้าบอกว่าการพยากรณ์มรรคผลเนี่ยหลักๆมีอยู่ห้าแบบนะครับพยากรณ์ด้วยความหลงพยากรณ์ด้วยความโง่พยากรณ์ด้วยทิฏฐิมานะพยากรณ์ด้วยความโลภอยากได้ชื่อเสียงนะครับแล้วก็พยากรณ์ตามความเป็นจริงแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับข้อสุดท้ายนี่พยากรณ์ด้วยความสำคัญผิดพยากรณ์ด้วยความสำคัญผิดซึ่งตรงข้อสุดท้ายนะครับสำคัญมากการพยากรณ์ด้วยความสำคัญผิดหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาปฏิบัติสมถะวิปัสสนาจริงเกิดฌานเกิดญาณจริงแต่บรรลุไม่จริงแต่เนื่องจากกิเลสมันไม่ปรากฏคือปฏิบัติสมถะวิปัสสนาญาณกล้าจริงจนราคะไม่ปรากฏโทสะไม่ปรากฏจึงเข้าใจว่านี่แหละคือภาวะของผู้หมดกิเลสแล้วแต่ไม่ได้บรรลุจริงนะครับและเรื่องนี้ในคัมภีร์เถรวาทก็ระบุไว้นะครับว่ามีการพยากรณ์อรหันต์แบบนี้นะแล้วไม่ตำหนิด้วยนะครับว่าพยากรณ์แบบนี้แล้วเขาเป็นคนชั่วนะครับไม่ได้ชั่วนะแต่พยากรณ์แบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ไปช่วยเตือนแต่บังเอิญยุคนั้นพระพุทธเจ้าพูดง่ายๆพระพุทธเจ้าก็คงจะไม่มีเวลามากไปเตือนใครทุกคนละครับก็มีจำนวนหนึ่งนะครับที่ปฏิบัติสมถะวิปัสสนาคนเกิดฌานเกิดญาณนะครับเห็นอาการเกิดดับของรูปนามนะแล้วเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์นะครับทีนี้ความเข้าใจที่เป็นพระอรหันต์นะครับทั้งที่เกิดฌานเกิดญาณมีกำลังสูงพร้อมจะบรรลุนะครับแต่เขาไปติดทิฏฐิอยู่ตัวหนึ่งทิฏฐิอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวมานะนะครับมานะก็คือความยึดถือนะครับความยึดถือในความเป็นสัตว์คือเขาไปยึดถือในความเป็นสัตว์หมายความอะไรครับอันนี้จะเข้าเนื้อหานะครับและประเด็นนี้นะครับคือเป็นประเด็นที่แยกระหว่างเถรวาทกับมหายานถ้าว่าโดยหลักการปฏิบัติเรื่องศีลเรื่องสติเรื่องสมาธิปัญญาโพชฌงค์มรรคมีองค์8เถรวาทและมหายานมีสอนเหมือนกันเป๊ะครับเราเข้าใจว่าเถรวาทเคร่งมหายานไม่เคร่งนี่เราเข้าใจไปเองนะครับและมหายานที่ว่าไม่เคร่งเนี่ยเป็นยุคหลังครับและเถรวาทยุคหลังโยมว่าเคร่งเหรอ เป็นบางสำนักใช่ไหมบางสำนักเคร่งแต่บางสำนักก็เละก็มีนะฉะนั้นถ้าเป็นยุคหลังๆนะเถรวาทมหายานพอๆกันแล้วครับเคร่งก็เยอะไม่เคร่งก็เยอะแต่ถ้าเป็นยุคแรกๆเถรวาทและมหายานทั้งศีลทั้งวินัยทั้งเรื่องโพชฌงค์มรรคมีองค์8สภาพธรรมเหมือนกันเป๊ะและถ้าว่าโดยหลักธรรมในคัมภีร์นะครับที่บันทึกไว้นะโยมรู้ไหมว่าหลักวินัยมหายานมีมากกว่าเถรวาทอีกพูดง่ายๆนะมหายานบางนิกายเคร่งกว่าเถรวาทอีกโยมทราบไหมแต่ต้องพูดถึงมหายานดั้งเดิมนะครับมหายานดั้งเดิมบางนิกายเคร่งกว่าเถรวาทอีกครับมีศีลไม่ใช่200ข้อแบบเรานะมีเยอะมีเยอะกว่าครับเป็นต้นนะครับแต่ที่แยกเป็นมหายานเถรวาทนะคือเราก็มองเขาว่าเถรวาทเน้นบรรลุธรรมในชาตินี้ใช่ไหมครับส่วนมหายานเน้นเรื่องโพธิสัตว์ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นการเข้าใจในภายหลังนะครับเป็นมหายานในภายหลังเน้นโพธิสัตว์แต่ถ้ามหายานยุคเริ่มแรกเน้นนิพพานเหมือนเราเลยแหละครับ
แต่มันเป็นนิพพานอ่าคนละคนละสภาพธรรมนะครับเป็นนิพพานคนละสภาพธรรมถ้ามาเถรวาทกับมหายานยุคดั้งเดิมสติสมาธิโพชฌงค์7บรรลุโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์เหมือนเราเลยนะครับส่วนที่ว่ามหายานเน้นโพธิสัตว์ไม่เน้นบรรลุธรรมในชาตินี้นะนั่นยุคหลังนะครับยุคหลังแต่ถ้าเป็นยุคดั้งเดิมนะครับเหมือนเรานะครับแล้วประเด็นที่แตกต่างนะครับคือประเด็นที่อธิบายเรื่องขันธ์ห้าแตกต่างคือนะครับคือภาวะของสัตว์ที่มายึดขันธ์ห้านะครับถ้าเป็นคำอธิบายของเถรวาทนะขันธ์ห้าคือรูปประขันธ์นะครับก็คือสภาวะทางกายนะครับทางกายที่รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายนะครับกายนะครับเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์ภาวะที่มายึดติดขันธ์ห้านี้ตามหลักเถรวาทก็คือเป็นสิ่งที่สมมุติเรียกว่าสัตว์นะครับธรรมชาติใดที่มายึดติดในขันธ์ห้านี้เป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์นะครับเป็นสัตว์เป็นพ่อเป็นแม่เป็นมนุษย์เป็นเทพนะครับธรรมชาตินั้นเรียกว่าสัตว์ทีนี้คำถามคือธรรมชาติที่มายึดติดขันธ์ห้ามันมาจากไหนเป็นสิ่งหนึ่งจากภายนอกหรือเป็นภาวะรูปนามที่มีอยู่ภายในอยู่แล้วนี่คือประเด็นโยมตอบนะภาวะที่เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสัตว์มายึดขันธ์ห้าแล้วก็สร้างความเป็นตัวตนเป็นสัตว์ขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ภายนอกขันธ์ห้าแล้วมายึดขันธ์ห้าแล้วเป็นธรรมชาติที่เป็นสัตว์ไม่มายึดขันธ์ห้าหรือไม่ใช่ภายนอกแต่เป็นธรรมชาติของสังขารที่ไปหลงยึดที่ทำสังขารนะสังขารที่ปรุงแต่งจิตด้วยโมหะแล้วไปยึดในขันธ์ห้าก็คือเป็นภาวะธรรมชาติของสังขารและวิญญาณยึดขันธ์ห้าภายในไม่มีอะไรนอกเหนือขันธ์ห้าโยมว่าความเป็นสัตว์เป็นอย่างไรเป็นธรรมชาติภายในขันธ์ห้าเองหรือเป็นสิ่งหนึ่งจากขันธ์ห้ามาขันธ์ห้าอย่างไรครับถ้าเป็นแนวเถรวาทไม่มีสิ่งหนึ่งจากภายนอกมาขันธ์ห้าเป็นเพียงอาการลงอารมณ์ของสังขารละขันธ์ที่เป็นอวิชชาโมหะนะครับที่ไปปรุงแต่งจิตนะครับให้หลงยึดในภาวะของขันธ์ห้าเองคือหลงยึดกันเองในขันธ์ห้าไม่มีสิ่งหนึ่งจากภายนอกแต่ถ้าเป็นแนวมหายานจะมีสิ่งหนึ่งไม่รู้อะไรล่ะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งอยู่นอกขันธ์ห้าแล้วเข้ามายึดติดหลงในขันธ์ห้าจึงสมมุติเรียกธรรมชาตินั้นว่าสัตว์แปลว่าผู้หลงผู้ยึดหลงในขันธ์ห้ามหายานจะใช้แนวนี้ แล้วเมื่อต่างกันอย่างนี้การที่จะดับขันธ์ห้าเข้าสู่พระนิพพานจึงต่างกันถ้าเป็นแนวเถรวาทนะครับแนวเถรวาทเนี่ยไม่มีสิ่งหนึ่งนอกขันธ์ห้ามายึดขันธ์ห้าแต่มีอาการหลงของตัวอารมณ์จิตที่ถูกปรุงแต่งด้วยโมหะที่เป็นตัวสังขารก็คือตัววิญญาณถูกสังขารโมหะปรุงแต่งจึงไปหลงยึดในรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็ยึดในตัวเองด้วยอาการที่ยึดติดอยู่อย่างนี้จึงสมมุติเรียกว่าสัตว์ซึ่งมันไม่ได้มีอยู่จริงแต่เป็นเพียงภาวะอาการของสิ่งที่หลงยึดนั้นการหลงยึดในขันธ์ห้าแล้วเข้าแล้วเกิดภาวะติดข้องในขันธ์ห้าแล้วสมมุติเรียกว่าสัตว์เนี่ยอาการนี้มันประมาณไหนนะประมาณไหนก็ประมาณว่าโยมเห็นอาตมาเห็นเป็นพระไหมครับโยมเห็นอาตมาตอนนี้นี่เป็นพระพูดใช่ไหมนั่นแหละครับหลง
ตอนนี้โยมเห็นอาตมาหัวโล้นๆใช่ไหมผมจีวรใช่ไหมพูดอยู่นะนั่นน่ะหลงนั่นแหละนั่นน่ะเป็นภาวะสัตว์เป็นภาวะสัตว์เลยครับและภาวะสัตว์นั้นนะครับมันมาจากความหลงจากนะครับจากภายในจิตภายในใจของเราเองต่อตัวอารมณ์ที่รับรู้ทางตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกรู้กลิ่นลิ้นรู้รสนะครับ นั่นหมายความว่าครับหมายความว่าการที่จะเข้าสู่นิพพานคืออะไรคือกำจัดความหลงในจิตเมื่อโยมกำจัดความหลงภายในจิตได้ก็จิตนั้นก็จะเต็มเปี่ยมด้วยปัญญารู้แจ้งอารมณ์สิ่งที่เห็นจึงเป็นเพียงอะไรครับเป็นเพียงสีที่มีอาการเกิดดับสีตรงนี้ดับไปไปเกิดตรงนี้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 พอใจไหมครับหรือเสียงก็เป็นอาการคลื่นกระทบที่รับรู้ได้ทางโสตประสาทนะครับแล้วก็ตีความด้วยโสตวิญญาณสัญญานะครับสัญญาหมายรู้นะครับการปฏิบัติเพื่อจะเข้าสู่นิพพานแนวเถรวาทนะครับก็คือให้ทำลายความยึดติดในขันธ์ห้าทีนี้ความยึดติดในขันธ์ห้าเนี่ยอะไรเป็นตัวยึดนะครับคือจิตไปเป็นตัวยึดด้วยความหลงนะวิญญาณขันธ์เป็นตัวยึดด้วยความหลงวิญญาณขันธ์เนี่ยเปรียบเหมือนลิงเขาก็จะไปเกาะยึดในต้นไม้4ชนิดนะครับเป็นป่าใหญ่นะแต่ป่านี้นี่แปลกนะครับมีต้นไม้อยู่สี่ชนิดนะครับต้นรูปต้นเวทนาสัญญาสังขารส่วนวิญญาณคือตัวลิงที่ไปเกาะทีนี้ลิงไปเกาะแล้วนะครับตามต้นไม้นี่มันมีผลไม้พอเกาะแล้วมันก็กินผลไม้กินกิ่งกินยอดทำให้ลิงนั้นเป็นไงครับแข็งแรงมีอาหารลิงมีอาหารลิงไปเกาะรูปก็เอาผลของรูปเป็นอาหารลิงนั้นก็ไม่ตายวิญญาณก็ไม่ตายลิงไปเกาะเวทนาก็กินผลเวทนาก็อิ่มแล้วก็มีความสุขสุขคือสวยลมนะครับลิงไปเกาะสัญญาไปเกาะสังขารก็เกาะไปเรื่อยครับสลับไปสลับมาก็กินผลไม้ไปลิงตัวนี้ก็เลยยังตั้งอยู่เพราะยังมีอาหารวิญญาณก็เลยยังตั้งอยู่แต่วิญญาณตั้งอยู่แบบไหนครับตั้งอยู่แบบเกิดดับไปอีกต้นหนึ่งดับจากต้นหนึ่งไปเกิดโหนจากต้นหนึ่งไปสู่ต้นหนึ่งนะครับก็คือนี่นะครับวิญญาณไปเกาะรูปก็เป็นอีกวิญญาณหนึ่งวิญญาณไปเกาะเวทนาเกาะสัญญาเกาะสังขารหรือวิญญาณไปเกาะรูปแต่ละขณะของรูปขณะของเวทนาก็เป็นอีกวิญญาณหนึ่งแต่มันมีอาหารนะครับมันมีตัณหาอุปาทานครับมันมีตัณหาอุปาทานที่เป็นตัวอาหารอยู่ลิงตัวนี้มันก็เลยมีอาหารมันก็กำลังไปเรื่อยครับไปเรื่อยแม้แต่ขันธ์ห้านี้ดับจากชาติหนึ่งดับจากสวนหนึ่งนะครับสวนหนึ่งอยู่กันมานานเป็น100 ปีต้นไม้เหี่ยวตายหมดแต่มันมีต้นไม้งอกใหม่ในอีกสวนหนึ่งยอมเข้าใจอุปมานี้ไหมครับต้นลูกเวทนาสัญญาสังขารอยู่มาเป็น100 ปีมันเหี่ยวแห้งตายลิงตัวนี้ไม่มีอาหารจะให้กินมันจะตายไปกับสวนเดิมไหมครับมันเล็งเห็นสวนใหม่ต้นไม้กำลังงอกครับมันก็โดดจากสวนเก่าไปสู่สวนใหม่หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าร่างกายขันธ์ห้าเดิมตายจากภพหนึ่งมันเหมือนจะสิ้นภพสิ้นชาติแต่ว่าลิงตัวนี้มันเล็งเห็นนะครับเห็นขันธ์ห้าในภพชาติใหม่ครับมันเล็งเห็นครับเล็งเห็นด้วยนะครับโดยความเป็นอารมณ์จิตขณะตายอารมณ์จิตขณะตายเนี่ยมันมีตัวอารมณ์ขันธ์ห้าของภพใหม่มาให้ดูซึ่งขันธ์ห้าในภพใหม่เนี่ย
อะไรเป็นตัวชักนำมา มันมีหญ้างอกต้นไม้งอกของสวนใหม่มันมีส่งกลิ่นมาครับส่งกลิ่นมาเป็นต้นไม้ต้นรูปมันมีกลิ่นของรูปอยู่มันมีกลิ่นของเวทนามันส่งกลิ่นมาถึงต้นไม้นั้นจะจะอยู่ในสวนใหม่คนละสวนจากสวนเก่านะถึงขันธ์ห้านั้นจะอยู่ในภพชาติใหม่เป็นขันธ์ห้าคนละขันธ์ห้ากับภพชาติเก่าแต่มันมีกลิ่นของขันธ์ห้าของภพชาติใหม่มาคืออะไรครับคืออารมณ์กรรมครับอารมณ์กรรม อารมณ์กรรมเป็นทั้งกลิ่นของชาติใหม่เป็นทั้งตัวส่งตัวเป็นทั้งตัวยึดนะครับตัวยึดของจิตเก่าและจิตใหม่ที่ยึดกรรมร่วมกันมันก็ใช้กำลังนะครับกระโดดไปจับขันธ์ห้าในภพชาติใหม่จากตุจุติจิตก็ไปปฏิสนธิจิตแล้วก็ไปเกิดในขันธ์ห้าใหม่ตามโดยใช้อารมณ์กรรมเป็นตัวชักนำไปแล้วก็ไปยึดขันธ์ห้าใหม่นะครับอันนี้ว่าถึงภพชาติทั่วไปนะครับแต่ทีนี้มาถึงพูดถึงการเข้านิพพานการเข้านิพพานคือให้เข้านิพพานในสวนเดิมอย่ารอให้สวนเดิมดับคือใช้ประโยชน์จากสวนเดิมซึ่งขณะที่อยู่ในสวนเดิมเนี่ยสวนใหม่มันยังไม่งอกนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าวิญญาณจะหนีสู่สวนเก่าไปสวนใหม่นะครับให้ใช้จังหวะที่วิญญาณลิงยังหลงกระโดดไปหารูปเวทนาสัญญาสังขารในสวนเก่านะครับให้เราใช้กระบวนการตัดอารมณ์ทิ้งธรรมชาติที่เป็นตัวตัดต้นรูปตัดเวทนาสัญญาสังขารธรรมชาตินั้นคืออะไรครับที่เป็นขวานเป็นเครื่องเลื่อยเป็นเลื่อยไม้นะครับธรรมชาตินั้นคืออะไรครับธรรมชาตินั้นนี่ฟังแล้วแปลกนะธรรมชาตินั้นมันมีอยู่แล้วในขันธ์ห้าแต่ว่าไม่ได้ถูกพัฒนาให้มาใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับธรรมชาติเครื่องระงับรูปเวทนาสัญญาสังขารนะครับมีอยู่แล้วในขันธ์ห้าแต่ว่าไม่มีสัตว์ใดรู้จักวิธีใช้เพื่อนำมาสู่การระงับขันธ์มีแต่พระสัพพัญญูผู้เดียวเท่านั้นที่เข้าใจเรื่องนี้คืออะไรครับคือมันมีตัวสังขารนะครับสังขารจิตมันมีธรรมชาติของสังขารอย่างหนึ่งที่สามารถระงับความหลงของสังขารคือสังขารจิตนะครับมีลักษณะอยู่กี่อย่างครับเจตสิกอะไรครับ52ใช่ไหมนั่นแหละครับในเจตสิกที่เป็นตัวสังขารปรุงแต่งจิตให้เบื่อให้เซ็งให้ดีใจให้เสียใจให้เศร้าใจนะครับมันมีตัวปรุงนะคือจิตเนี่ยเปรียบเหมือนน้ำแต่ตัวที่ทำให้น้ำเป็นสีเขียวสีเหลืองเนี่ยมันมีตัวสีคือตัวสังขารเข้าไปผสมจิตนะครับเป็นจิตโกรธจิตเกลียดจิตชอบจิตเบื่อจิตเซ็งจิตเนี่ยแค่รู้อารมณ์เฉยๆนะครับไม่ได้ชอบไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะแต่ที่มีความรู้สึกโกรธเกลียดชอบเบื่อเซ็งเนี่ยมันมีตัวสังขารเข้าไปผสมและสังขารตัวนี้เนี่ยที่ไปผสมนะครับมันมีลักษณะหลายอย่างมีแบบชอบเบื่อเซ็งยึดติดนะครับแต่ในจำนวนนั้นนะครับพระอรหันต์ผู้รู้หรือพระพุทธเจ้าผู้รู้นะครับท่านบอกว่ามันมีอยู่52ลักษณะ52ธรรมชาติแต่ใน52นั้นมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่พิเศษมากตัวนี้ถ้าเกิดมันเป็นใหญ่ขึ้นมาเมื่อไหร่นะสังขารอื่นจะต้องยอมสยบเลยหรือสังขารอื่นจะถูกปราบเลยหากสังขารตัวนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาสังขารฝ่ายดำหรือสังขารฝ่ายอกุศลนะครับจะถูกระงับไปเลยเปรียบเหมือนกับแสงสว่างเกิดความมืดจะต้องถูกกำจัดเลยสังขารตัวนั้นคืออะไรครับยาครับใครรู้บ้างปัญญาก็คือตัวปัญญาสังขารตัวนั้นคือตัวปัญญา
ซึ่งปัญญาในที่นี้เป็นธรรมชาตินอกขันธ์ห้าหรือเป็นสังขารอยู่ในขันธ์ห้าครับ ปัญญานี่พูดง่ายๆนะครับ เราทุกคนตั้งแต่เกิดมีปัญญากันทุกคน ตั้งแต่เกิดเรารู้ได้ยังไงครับ ว่าทำอย่างไงท้องจะอิ่ม เด็กที่เกิดเขารู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้หิวทำอย่างไรอาจจะอิ่ม เด็กที่เกิดเขาเรียนรู้จากไหนครับ เขามีตัวปัญญาอยู่นะ เขารู้ว่ามันมีน้ำใสน้ำใสๆอยู่ที่อกแม่ ถ้าดูดแล้วมันจะอิ่มดังนั้นทุกครั้งที่เด็กหิว เด็กเขามีปัญญานะครับว่าทำอย่างไรมนุษย์แม่เนี่ยครับจะเอาน้ำนี้มายัดปากเขาโดยที่เขาไม่ต้องไปหา เด็กเขามีปัญญานะครับ เด็กทารกมีปัญญา รู้ว่าทุกครั้งที่เขาหิวนะเขาจะมีวิธีการทำอย่างไรให้มนุษย์แม่ มาเสิร์ฟเอาน้ำใสๆมีโปรตีนมาอุดปากเขามาใส่ปากเขาเนี่ยรู้ไหมครับว่าเขาทำยังไงครับ เขาไม่ต้องเดินไปหาเองไม่ต้องทานไปหาเองนะครับ แต่เด็กทารกเขามีปัญญาทำตรงนี้ครับ รู้ไหมครับว่าเขาทำไงร้องไห้ใครตอบได้บ้างครับ เด็กทารกทำไงครับ เป็นตัวเตือนให้มนุษย์แม่นำนมมาป้อน เด็กทารกทำไงครับ ร้องไห้ครับใครตอบได้บ้างร้องไห้ครับโยมยังฟังอยู่ไหมเนี่ยร้องไห้ค่ะถูกต้องโยมร้องไห้โยมอาการร้องไห้ของเด็กนั่นคือปัญญานะครับโยมว่าได้ผลไหมโยมเด็กทารกร้องไห้แล้วอาจได้ดื่มนมเนี่ยอาจได้ผลไหมครับ ได้ผลเป็นส่วนใหญ่เลยนะนั่นเห็นไหมแสดงว่าปัญญาที่อยู่ภายในจิตทารกมันมีอยู่แล้วครับ แต่มันเป็นปัญญาแสวงหาสิ่งเสพอยู่มันเป็นปัญญาแสวงหาสิ่งเสพและปัญญานี้อย่าว่าแต่มนุษย์นะแม้แต่สัตว์ก็มี สัตว์เวลาเดินเจอหลุมนี่มันเดินให้ตกหลุมไหมครับ มันก็อ้อมใช่ไหมครับแสดงว่ามันมีอะไร มีสติสัมปชัญญะของมันอยู่นะแต่ว่าคนทั่วไปก็ใช้เพื่อแสวงหาสิ่งเสพใช้ตามสัญชาตญาณนะครับใช้โดยเฉพาะสัตว์นะครับใช้ตามสัญชาตญาณมนุษย์ก็สัญชาตญาณด้วยนะครับแต่ว่ามนุษย์นี่มีภาวะของกุศลที่สามารถเร่งเร้าตัวปัญญานี้ให้มีกำลังสูงกว่าสัตว์ทั่วไปได้นะครับด้วยการนะครับด้วยการเกิดมาในเผ่าพันธุ์ที่ฝึกฝนเรียนรู้แล้วมีกำลังเซลล์สมองมากพอที่จะทรงจำที่จะเรียนรู้ที่จะพัฒนานะครับจึงเกิดเป็นการเรียนรู้การใช้ชีวิตนะครับร้อนให้ห่มผ้าหิวให้ขอไปร้อนให้อาบน้ำหิวให้หาสิ่งนั้นมาใส่ปากเคี้ยวนะครับและเขารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างกลืนได้เลยบางสิ่งบางอย่างต้องเคี้ยวก่อนบางสิ่งบางอย่างต้องทุบก่อนมันมีปัญญานะการจะกินเข้าปากเลยนะครับหรือทำอย่างไรจะได้ความอบอุ่นจากพ่อแม่เด็กๆก็มีปัญญานะจริงไหมเด็กๆก็มีปัญญาของเขานะนั่นคือปัญญาของเขานะเป็นปัญญากึ่งสัญชาตญาณเพื่อการเอาตัวรอดแสวงหาสิ่งเสพของเด็กๆนะครับก็พัฒนาขึ้นมาและคนทั่วไปก็รู้กันแค่ว่าพัฒนาเพื่อให้มีอยู่มีกินและเสพตัวอารมณ์ที่ใคร่นะครับและการสืบพันธุ์และอารมณ์ใคร่ที่เพิ่มเติมมากับฮอร์โมนที่เป็นตัวเพศนะครับก็คือการเสพกามนะครับรู้จักกันแค่นี้แล้วเห็นว่าพอที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขกันได้ก็มีปัญญาและสร้างระบบเศรษฐกิจขึ้นมาระบบการเมืองการปกครองเพื่อไม่ให้ต้องทำสงครามกันนี่ได้นะครับแต่นั่นเป็นปัญญาของมนุษย์ทั่วไปที่ยังเป็นปุถุชนอยู่จนมาวันหนึ่งนะครับมีมหาบุรุษท่านหนึ่งที่เล็งเห็น
อ่าความน่าเบื่อความไม่คงทนถาวรความจมปลักอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาได้เคยสัมผัสกับสภาวะของจิตที่เพ่งสมาธิลงไปในในจิตจนมีกำลังของฌานแล้วระลึกชาติได้นะครับเขาเคยเพ่งไปในอารมณ์ของจิตที่มีกำลังจนระลึกชาติได้แล้วพบว่าเราเป็นอย่างนี้เราเกิดจากท้องแม่แสวงหาสิ่งเสพแล้วแก่เจ็บตายเป็นเศรษฐีก็ต้องตายมหาเศรษฐีก็ต้องตายไม่ว่าจะเป็นเทวดาพรหมก็ไม่เที่ยงมีกำลังของฌานที่เป็นตัวยานรู้จนพบว่าชีวิตร่างกายนี้นะครับสามารถพัฒนาให้มีกำลังด้วยกุศลด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเพื่อแสวงหาสิ่งเสพที่ละเอียดได้และหากประมาทไปหรือว่าไปกักเผลอนะครับด้วยโมหะจิตด้วยโลภะจิตที่ไปทำในสิ่งที่เป็นบาปก็ต้องไปเสวยวิบากที่เป็นอกุศลที่เป็นความทุกข์ร้อนในอบายภูมิเมื่อเห็นประเด็นตรงนี้แล้วก็พบว่าวิธีที่จะพ้นจากความทุกข์ยากแล้วได้สิ่งเสพที่เป็นความสุขก็คือการทำกุศลด้วยการทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาด้วยกำลังที่เขาสะสมมาเนี่ยกำลังของภาวนามันมีกำลังมากขึ้นครับพอกำลังของภาวนามีกำลังมากขึ้นการระลึกชาติมันได้มากขึ้นนี่คือที่มาครับนี่คือที่มาของพระโพธิสัตว์นะครับเมื่อได้สะสมกำลังของกุศลเพื่อแสวงหาสิ่งเสพที่มีความสุขด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาการเจริญภาวนาได้มีกำลังมากขึ้นตามการสะสมของภพชาติหลายภพชาติก็สามารถระลึกชาติได้หลายภพหลายชาติกลับพบว่าที่เราแสวงหาสิ่งเสพไปเป็นเทวดานั้นเราเป็นมาแล้วหลายชาติที่เราแสวงหาสิ่งเสพไปเป็นเทวดาพรหมเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นมาแล้วหลายชาติแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเหมือนกันทุกชาติไม่ว่าพรหมก็เหมือนกันไม่ว่าเทวดาก็เหมือนกันไม่ว่าเศรษฐีมหาเศรษฐีก็เหมือนกันและเป็นไงล่ะมันก็ดูน่าเบื่อดูไม่พ้นไปจากวงจรแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่พ้นไปจากวงจรแห่งความเวียนว่ายตายเกิดและประเด็นก็คือว่าแม้เราจะมีเจตนาที่เป็นกุศลสะสมบุญกุศลแต่ธรรมชาติของจิตนี่มันไม่เที่ยงมันไม่ได้เป็นกุศลอยู่ตลอดเมื่อมีอารมณ์กระทบที่แรงพอหรือมีเงื่อนไขของกรรมที่สะสมมาหลายชาติมาเป็นเงื่อนไขผลักดันให้ต้องทุกข์เพื่อจะแสวงหาความพ้นทุกข์หรือด้วยความหลงยึดในตัวอารมณ์มันก็เผลอไปทำบาปเอาจนได้แหละครับเกิดเป็นมหาเศรษฐีด้วยกำลังของบุญกุศลถามว่าลูกมหาเศรษฐีคนไหนบ้างที่ไม่เคยทำผิดศีลห้าเลยมีสักคนไหมครับด้วยกำลังของกุศลเกิดเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองบ้านเมืองแล้วมีเจ้าชายคนไหนบ้างที่ไม่เคยทำผิดศีลห้าเลยมีสักคนไหมอย่าว่าแต่คนอื่นนะครับแม้แต่พระโพธิสัตว์ที่สะสมบุญบารมีมาก็ยังมีโอกาสทำผิดศีลห้าอยู่อีกเมื่อทำผิดศีลห้ามันก็ยังมีโอกาสตกนรกได้อีกจึงหาความแน่นอนไม่ได้เลยด้วยญาณรู้จากสมาธิที่มีกำลังสูงตรงนี้แหละครับก็เลยพบว่าหากยังอยู่ในการครองขันธ์ห้าหลงในขันธ์ห้าแล้วเกิดดับไปกับก็คือยึดครองแล้วก็แสวงหาขันธ์ห้าใหม่ไม่ว่าจะแสวงหาอย่างไรนะครับมันก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้ทำอย่างไรจึงจะหลุดพ้นไปจากวงจรนี้ถามว่าทำไมต้องหลุดพ้นเพราะวงจรนี้มันไม่สามารถควบคุมให้เป็นกุศลตลอดได้
วงจรของขันธ์ห้านี้นะครับ ไม่สามารถที่จะหาวิธีการควบคุมให้ขันธ์ห้านี้เจริญกุศลทุกภพทุกชาติเป็นไปไม่ได้ แม้แต่พระโพธิสัตว์ที่ตั้งอธิษฐานเป็นผู้เจ้าแล้ว ยังทำผิดศีลห้าไปตกนรกยังมีเลยจริงหรือไม่จริงครับโยมพอทราบไหมว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยยังตกนรกอีกโยมพอทราบไหมครับถ้าไม่ทราบก็ทราบตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ ว่าพระโพธิสัตว์ที่ปรุงแต่งขันธ์ห้ามาอย่างดีแล้วเพื่อจะบรรลุธรรมนะครับมันมีบุญบารมีพร้อมนะแต่ด้วยภาวะขันธ์ห้าที่มันไม่เที่ยงนะครับ จิตไม่สามารถควบคุมจิตให้เป็นกุศลอยู่ตลอดได้นะยังมีโอกาสทำผิดขัดยังผิดศีลผิดธรรมตกนรกได้อีกคือ บุญก็สะสมไปบารมีก็สะสมไปนรกก็ตกกันไปสลับกันไปครับนี่นะจนกว่าจะมาพบเงื่อนไขว่า วิธีการที่จะไม่เป็นแบบนี้อีกนะครับ ก็คือการออกจากขันธ์ห้านี้ซะแล้วขันธ์ห้านี้นี่ทำไมมันยังหลงยังยึดในขันธ์ห้าอะไรเป็นตัวนำไปหลงยึดในขันธ์ห้าคำตอบก็คือ มันมีตัวสังขารละขันธ์ที่เป็นโมหะเจตสิกครับสังขารละขันธ์ที่เป็นโมหะเจตสิกแล้วมันชักนำไปสู่ตัวตัณหาเจตสิกที่นำไปสู่ภพชาติแล้วยึดในอารมณ์กรรมขณะตายแล้วสืบทอดไปสู่ปฏิสนธิจิตอารมณ์กรรมตัวนี้ครับมันสืบทอดไปสู่ปฏิสนธิจิตที่ยังมีเชื้อของอวิชชาอยู่อวิชชาตัณหาอยู่มันจึงยังมีการตายแล้วเกิดแต่เมื่อไหร่ที่เราสามารถระงับอวิชชาตัณหาอุปาทานที่เป็นตัวยึดหลงในอารมณ์กรรมนั้นได้เมื่อนั้นขณะที่จิตที่จุติจิตดับนะครับถึงแม้จะมีตัวอารมณ์กรรมมาแต่จิตจะไม่หลงยึดนะครับจิตก็จะเห็นเป็นแค่ตัวอารมณ์แต่ไม่ยึดเมื่อไม่ยึดในในอารมณ์กรรมมันก็ไม่สามารถสืบทอดขันไปสู่ภพชาติใหม่ได้ขันธ์ห้าจึงดับไปณขณะตายนั้นอย่างสิ้นอุปาทานสิ้นเชื้อแล้วไม่ยึดไม่หลงในตัวลมกรรมก็ไม่สามารถสร้างภพชาติใหม่ด้วยได้ซึ่งตรงนี้แหละครับมันจะคล้ายๆว่างงนิดหนึ่งนะอ้าวแล้วมันไปไหนอ่ะฟังตรงนี้แล้วนะครับคำตอบของคนทั่วไปก็คือศูนย์ไปเลยนั่นเป็นความเข้าใจของคนทั่วไปซึ่งดูแล้วมันน่ากลัวดูแล้วมันไม่น่าไปอยู่ทุกวันถึงมีทุกข์บ้างมันก็ยังมีสุขอยู่นะถ้าเกิดศูนย์เลยฉันไม่เอานะนั่นเป็นคำพูดของคนที่ไม่มีสัมมาทิฏฐิพอหรือผู้ที่ยังมีสุตะน้อยเราต้องอาศัยบุญบารมีของเรานะครับที่ได้เกิดมาพจน์คำสอนของพระเจ้าพระสัพพัญญูท่านบอกว่าเมื่อขันธ์ห้าดับแต่ไม่สูญเพราะในธรรมชาตินี้นะครับในขันธ์ห้ามีรูปนามแต่นอกขันธ์ห้ามีนิพพานนะในขันธ์ห้ามีรูปนามสุขบ้างทุกข์บ้างนะครับด้วยความหลงกันไปแต่ในธรรมชาติทั้งปวงนี้มันไม่ได้มีเฉพาะขันธ์ห้านะครับมันมีสิ่งที่อยู่นอกขันธ์ห้ามีอยู่สิ่งนอกขันธ์ห้าคืออะไรครับคือเรื่องนี้นะครับเราอาจจะมองว่าเป็นดวงดาวต่างๆจักรวาลต่างๆดวงดาวจักรวาลต่างๆมันก็เป็นอารมณ์ของขันธ์ห้าครับมันเป็นรูปหรือว่าเป็นธรรมารมณ์ให้จิตรู้ยังเกี่ยวเนื่องกับขันธ์ห้าอยู่แสดงว่ายังอยู่ในวงการรับรู้ของขันธ์ห้าอยู่แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่อยู่นอกวงการรับรู้ของขันธ์ห้าเลย
ซึ่งคนที่ไม่มีบุญบารมีพอนะครับก็จะคิดด้วยตรรกะว่าศูนย์แต่ผู้ที่มีบุญบารมีเกิดมาพบพระพุทธเจ้าผู้สัพพัญญูท่านบอกว่ามันมีอยู่แต่สิ่งนั้นมันไม่ใช่ภาวะศูนย์แต่มันคือนิพพานนิพพานเป็นยังไงเอาง่ายครับนิพพานคือภาวะที่อยู่นอกขันธ์ห้าจำเป็นต้องไปไหมถ้ายังไม่ไปนิพพานคุณก็จะวนเวียนอยู่กับขันธ์ห้าสุขทุกข์แบบเดิมๆสุขพูดง่ายๆนะสุขไม่จริงแต่ทุกข์อยู่เรื่อยยอมฟังดีนะสุขไม่เคยจริงแต่ทุกข์อยู่เรื่อยสุขมีแต่ไม่เคยจริงสักครั้งแต่ทุกข์อยู่เรื่อยถ้าต้องการพ้นจากภาวะเช่นนี้ธนาพุทธมีคำตอบก็คือให้หลุดออกไปจากวงจรของขันธ์ห้านี้เสียแล้วไปอยู่แล้วเข้าสู่นิพพานนิพพานคือภาวะที่สุขอมตะสุขอมตะไม่ทุกข์อีกแล้วเพราะไม่ตกอยู่ภายใต้กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาพูดแค่นี้นะทีนี้มาถึงประเด็นนะครับประเด็นว่าแล้ววิธีการที่จะหลุดพ้นจากขันธ์ห้าทำอย่างไรก่อนจะไปศึกษาว่าวิธีพ้นจากขันธ์ห้าทำไงนะต้องไปศึกษาเงื่อนไขว่าอะไรทำให้ยังหลงยึดในขันธ์ห้าคำตอบคือโมหะครับฉะนั้นวิธีการที่จะสลายความหลงยึดในขันธ์ห้าคือต้องไปสลายโมหะธรรมชาติเครื่องสลายโมหะคืออะไรครับก่อนจะจบตอบก่อนครับธรรมชาติเครื่องสลายโมหะคืออะไรครับปัญญาครับถูกต้องครับคือปัญญาครับฉะนั้นเราต้องหาวิธีอุบายวิธีเพื่อจะพัฒนาปัญญาและหลายคนนะครับไม่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเรื่องนี้ก็ไปพัฒนาสมาธิแล้วตั้งตนเป็นผู้มีอำนาจในการกำจัดโมหะแค่คิดก็ผิดแล้วครับโมหะไม่มีธรรมชาติใดไปทำลายเขาได้นอกจากปัญญาเท่านั้นเราเองผู้เป็นสัตว์มีความหลงอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่เรามีบุญบารมีได้ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ฟังคำสอนนะครับสิ่งที่เราพอทำได้คือสร้างปัญญาอย่าไปพยายามทำลายโมหะนะครับเหนื่อยเปล่าครับศาสนาทั้งหลายพยายามหนีพยายามกำจัดทุกข์แต่พระสัพพัญญูท่านบอกว่านั่นไม่ใช่ทางธรรมชาติที่กำจัดทุกข์คือปัญญาเราเองผู้เป็นสัตว์หลงอยู่สิ่งที่พอทำได้นะครับคือการละความหลงตัวนี้ด้วยการพัฒนาปัญญาเหมือนกับความมืดนะครับอย่าไปพยายามไล่ความมืดไม่ใช่หน้าที่เราแต่ให้พยายามสร้างแสงสว่างขึ้นมานะครับอันนี้พอเข้าใจตรรกะนะเมื่อตรรกะเป็นเช่นนี้แล้วกระบวนการสร้างปัญญาทำอย่างไรนะครับกระบวนการสร้างปัญญานะครับถ้าเกิดจากคิดเดาเอานะครับโอ้โหก็คือเรียนหนังสือเรียนวิชาภาษาศาสตร์คณิตศาสตร์ศาสตร์ต่างๆก็ไปเรียนแต่เราเนี่ยโชคดีพระโพธิสัตว์ก่อนตรัสรู้ท่านเรียนมาให้หมดแล้วครับ18ศาสตร์แล้วมันคือปัญญาที่ทำลายโมหะไหมครับไม่ใช่ พระโพธิสัตว์นะเจ้าชติฐานะท่านเรียนมาแทนเราหมดแล้วนะ18ศาสตร์เรียนจบหมดแล้วแล้วก็พบว่าไม่ใช่ทางกำจัดโมหะท่านจึงต้องมาแสวงหาทางของการเจริญภาวนาแม้แต่การเจริญภาวนาจนถึงขั้นสมาบัติท่านก็เรียนมาหมดแล้วท่านก็พบว่ามันก็ยังไม่ใช่ทางกำจัดโมหะฉะนั้นเราก็อย่าได้ไปเสียเวลาทำฌานปัญญา พระโพธิสัตว์ท่านทำฌานปัญญามาแล้วท่านก็บอกว่ามันก็ยังไม่ใช่ทางแต่มันมีอะไรครับก็เรียกว่าพอมีบาดฐานจากสมาธิที่ใช้ในการประคับประคองสติพิจารณารูปนาม
เห็นอาการเกิดดับของรูปนามเห็นตัวอารมณ์โดยความเป็นรูปนามที่เป็นทุกขสัจเห็นเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นของทุกข์โดยความเป็นสมุทัยสัจเห็นภาวะเกิดแล้วก็ดับของตัวอารมณ์พร้อมกับจิตตัวรู้อารมณ์ที่เป็นเพียงวิญญาณรู้จิตรู้ธาตุรู้ที่ไม่ใช่เราเป็นตัวรู้เป็นการแจ้งนิโรธด้วยกระบวนการกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธด้วยกำลังของสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะวายามะหรือมรรคมีองค์ 8นะครับที่พูดมาหมายความว่าอะไรครับหมายความว่ากระบวนการอริยสัจสี่นี้เราเจริญมรรคมีองค์ 8ในลำดับที่เท่าไหร่ครับอริยสัจสี่ตามหลักอริยสัจสี่เราจะเจริญมรรคมีองค์ 8ในลำดับที่เท่าไหร่ครับใครตอบได้บ้างครับในกระบวนการของอริยสัจสี่เราต้องเจริญมรรคมีองค์ 8ในอันดับที่เท่าไหร่ครับ1อะไรครับ1ทุกข์2สมุทัย3นิโรธ4มรรคถามว่ามรรคเนี่ยการเจริญมรรคมีองค์ 8เราต้องเจริญในลำดับที่เท่าไหร่ครับคำตอบคือ4ใช่ไหมอันนี้แสดงว่ายังไม่รู้จักอริยสัจสี่จริงนะครับอริยสัจสี่นะครับเราต้องเจริญมรรคมีองค์ 8ในขณะกำหนดรู้ทุกข์ครับคุณไม่สามารถเจริญมรรคมีองค์ 8ให้สมบูรณ์ได้ด้วยวิธีการอื่นนอกจากกำหนดรู้ทุกข์จริงหรือไม่จริงหากไม่กำหนดรู้ทุกข์ไม่สามารถเจริญมรรคมีองค์ 8ให้สมบูรณ์ได้ถ้าไม่เชื่อนะโยมไปศึกษาคำว่าขอไปครับไปศึกษามรรคมีองค์ 8ข้อที่1คืออะไรครับสัมมาอะไรครับมรรคมีองค์ 8ข้อที่1สัมมาทิฏฐิใช่ไหมสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบคือเห็นอะไรครับเห็นว่าเห็นอริยสัจสี่เห็นทุกข์ เห็นทุกข์ครับ นิโรธมรรคเห็นทุกข์ครับอริยสัจมรรคมีองค์ 8ข้อที่1คือสัมมาทิฏฐิเห็นชอบคือเห็นทุกข์เห็นเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยเห็นการดับทุกข์ก็คือนิโรธนะครับก็คือเห็นกระบวนการของการกำหนดรู้ทุกข์และสมุทัยแจ้งนิโรธครับฉะนั้นมันเป็นกระบวนการเดียวกันนะเอามรรคมีองค์ 8มากำหนดรู้ทุกข์และสมุทัยแจ้งนิโรธนะครับกระบวนการเดียวกันนะฉะนั้นนี่คือกระบวนการของการพัฒนาปัญญาทีนี้ปัญญาตัวนี้นี่มันเกี่ยวอะไรกับลิงเกาะต้นไม้ที่อาตมาพูดไปปัญญาตัวนี้มันเป็นตัวกำจัดต้นไม้เมื่อมีปัญญานะครับตัวนี้นะครับมันเป็นตัวโค่นต้นลูกให้มีน้อยลงเวทนาสัญญาสังขารให้มีน้อยลงคนทั่วไปอาจจะฟังยากนะครับแต่ถ้าโยมมาปฏิบัติพองยุบนะพอปฏิบัติพองยุบไปขั้นสูงเนี่ยจะเห็นพองยุบไหมครับถ้าโยมปฏิบัติพองยุบอย่างถูกวิธีนะครับ 4-5 เดือนนะครับต่อไปพองยุบมันจะหายครับความรู้สึกตัวมันจะหายไปทีนี้ปัญหาก็คือว่าความรู้สึกตัวหายนี่มันไม่มีสติหรือเปล่าแสดงว่าโยมยังไม่ได้ปฏิบัติจริงนะครับถ้าปฏิบัติจริงนะครับเวลานั่งดูพองดูยุบพองยุบหายให้ตามหาครับแต่มันหาไม่เจอแสดงว่าไม่ได้หายเพราะหลงไม่ได้หายเพราะไม่รู้แต่รู้ชัดแล้วมันหายไปแล้วทีนี้พองยุบหายแล้วทำไงต่อพองยุบหายรูปหายไหมก็ไปหารูปนั่งรู้อาการธาตุตั้งแต่ศีรษะลงไปขึ้นลงจุดสัมผัสต่างๆอารมณ์กระทบเสียงมากระทบลมมากระทบให้ไปกำหนดรู้ครับ
แต่ดูไป โสตวิญญาณที่รับรู้เสียงมันดับขออภัยโสตประสาทครับโสตประสาทรับรู้เสียงมันดับครับ หูไม่ได้ยินเสียงครับ ทั้งที่ไปตามรู้เสียงที่โสตประสาท แต่พอส่งจิตไปดูโสตประสาทมันหายครับ ดูอาการนั่งไม่รู้สึกว่านั่งครับ รู้สึกว่าหัวขาด รู้สึกว่าแข้งขามันขาด ดูได้ไงว่าขาดครับ ไปตามหาครับ ไปตามหาหัวไม่เจอหัวครับ จิตที่น้อมไปตามหาแสดงว่าจิตนั้นมีสติไหมครับ จิตมีสตินะครับ ฝึกสติมา5 เดือนแล้วนะ น้อมไปดูหัวหายไปดูท้องหายหมดครับ มีแต่ภาวะโล่งว่าง ดูในภาวะโล่งว่างนั้น จิตมันเกิดสุขเวทนาอุเบกขาเวทนาขึ้นมา แล้วดูในเวทนานั้น ดูไปสุขมันระงับไปครับ มันมีแต่อุเบกขาหมายความว่าครับ หมายความว่าต้นรูปหายไปแล้ว ไม่มีต้นรูปให้วิญญาณไปเกาะยึด พอไปดูเวทนา จากมีปีติสุขดูไปปีติมันระงับไปสุขทุกระงับก่อนนะทุกระงับก่อน ทุกระงับไปพร้อมกายส่วนใหญ่นะครับทุกระงับไปพร้อมกาย มันจะมีสุข แต่ดูไปสุขก็ระงับไปคำว่าสุขระงับนี่อย่างนี้นะครับ เวลาโยมสุขนะโยมเวลาโยมมีความสุขนะให้โยมดูเข้าไปในความรู้สึกภายในความสุขนั้นโยมลองทำดูนะโยมได้ข่าวไปเป็นสุขนะครับลูกหลานทำความดีแล้วก็มีความสุข หรือว่าวันนี้ได้มีคนเอาของอร่อยมาคือเอาสุขธรรมดาแหละให้โยมแนบเข้าไปในความรู้สึกภายในสุขครับแล้วโยมจะพบว่าไม่เจอความสุขในจิตสุขจริงหรือไม่จริงใครเคยทำบ้างครับเวลาจิตมีความสุขแล้วน้อมเข้าไปในใจกลางความสุขมันกลายเป็นภาวะเฉยๆจนอาจบางครั้งรู้สึกว่ากูไม่น่าเข้ามาเลยกูน่าจะสุขกับเรื่องที่สุขดีกว่าไม่น่าเข้ามาภายในจิตเลยเพราะถ้าอยู่กับอารมณ์สุขก็พอจะสุขอยู่แต่พอเข้าไปในภาวะจิตที่สุขมันไม่เจอสุขครับมันเหมือนใจกลางพายุครับมันนิ่งเลยครับฉะนั้นอุเบกขาสุขเวทนาถูกระงับไปมีแต่อุเบกขานะส่วนจิตนะครับจิตโกรธจิตเกลียดก็ถูกระงับไปนะครับจิตนิวรณ์ก็มีแบบเกิดดับอารมณ์ถูกระงับไปมีแต่อุเบกขาทั้งเวทนาอุเบกขาทั้งสมาธิจิตนะครับที่เป็นโพชฌงค์หมายความว่าพอสูงขึ้นไปความรับรู้ทางกายหายไปรูปดับแม้ตัวปรุงแต่งที่เป็นสังขารความฟุ้งก็ระงับไปนะครับความคิดนึกก็ระงับไปมีแต่อารมณ์รู้ในสภาวะว่างรู้ในภาวะไม่มีอะไรแต่ยังมีนะครับการรู้ในสภาวะรู้ไม่มีอะไรก็คือเวลามีปีติเกิดขึ้นรู้ในอาการปีติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแจ้งนิโรธแค่นิ่งเป็นอุเบกขานะครับสุขเกิดขึ้นหรืออาการสัญญาเกิดขึ้นสัญญาที่เป็นกุศลอกุศลหรือสัญญาในตัวอารมณ์ที่ดับไปแล้วนะครับรูปสัญญาอรูปสัญญามันก็เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับแล้วก็เข้าว่างเกิดดับแล้วเข้าว่างแล้วอาการเข้าว่างมันจะนานขึ้นในการเข้าว่างนานขึ้นแบบไม่มีสัญญาแต่สติมีกำลังปัญญามีกำลังคนทั่วไปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับงงเลยครับหรือตรงนี้แหละครับที่มหายานลงยึดว่าเป็นนิพพานตรงนี้แหละที่มหายานลงยึดว่าเป็นนิพพานหรือตรงนี้แหละที่สำนักหลายๆสำนักยึดว่าเป็นนิพพานที่จริงแล้วในอารมณ์นั้นยังไม่เป็นนิพพานนะครับมันมีตัววิญญาณและปัญญาเจตสิกอยู่
มันเป็นความว่างก็จริง แต่มันยังมีตัวปัญญาเจตสิกคือตัวรู้ว่างอยู่ ที่บอกว่าว่างไม่มีอะไร รู้ได้ไงว่าไม่มีอะไร แสดงว่ามีอะไรอยู่ครับ มีตัวรู้ว่าไม่มีอะไรอยู่ อันนี้เป็นขั้นสุดท้ายนะครับ เปรียบเหมือนลิงที่ ไม่มีต้นรูปจะให้เกาะแล้ว อาหารก็น้อยลง ไม่มีต้นเวทนาให้เกาะแล้ว อาหารก็น้อยลง ลิงเริ่มผอมครับ ไม่มีอาหารกิน หรือขาดโปรตีนลิงขาดโปรตีนนั่นเวทนา มันมีแต่ต้นสังขารต้นเล็กๆเป็นต้นหญ้าเล็กๆนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ ลิงเริ่มไม่มีอาหารกิน ก็เลยวิญญาณไม่มีที่เกาะนะครับ วิญญาณตัวนี้ครับไม่มีที่เกาะ พอมันกระโดดจากต้นหนึ่งนะครับ หรือตัวอารมณ์เดิมนะครับ ที่มันกำลังเหี่ยวนะครับกำลังถูกปัญญาโค่นนะเขาก็โดดจากต้นหนึ่งเพื่อจะไปเกาะต้นใหม่ แต่ว่ามันไม่มีต้นใหม่จะให้เกาะลิงก็ตกลงมา วิญญาณตกลงนะครับ ตกลงสู่แล้วครับ สู่นิโรธครับ วิญญาณตกลงสู่นิโรธก็คือสู่ความดับ วิญญาณดับ แต่ดับแบบไหน ดับแบบไม่มีอารมณ์กรรมให้เกาะ หรือดับแบบไม่ขวนขวายยึดตัวลมใหม่ เพราะสิ้นตัณหาอุปาทานแล้ว การดับนั้นคือดับแบบสิ้นภพสิ้นชาติ สิ้นตัณหาอุปาทาน ดับแบบไม่ยึดถือขันธ์ห้าใหม่ นั่นคือการดับวิญญาณนะครับ ถามว่ากระบวนการที่จะน้อมเข้าสู่นิพพานคือกระบวนการใด ตอบสั้นๆครับ ดับวิญญาณครับ ทีนี้การดับวิญญาณดับอย่างไร วิญญาณดับปกติไม่ได้นะครับ เพราะวิญญาณมันจะวิ่งไปตามตัวขันธ์ถ้าจะดับวิญญาณให้ดับขันธ์อื่นๆให้ดับรูปเวทนาสัญญาสังขารให้ดับขันธ์สี่ครับ ถ้าจะดับวิญญาณคุณไม่สามารถมาเล่นกับตัววิญญาณเองได้ครับ เพราะวิญญาณมันมีอาหาร มันไม่ตายครับ แต่เมื่อไหร่หมดอาหารไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารให้วิญญาณเกาะ ให้วิญญาณเสพตัวลมให้เป็นอาหารวิญญาณเขาจะตาย พอวิญญาณดับก็พูดง่ายๆเป็นขันธ์ห้าประการสุดท้ายก็เท่ากับขันธ์ห้าดับแล้วไปไหนอ่ะที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรไปไหนแล้วครับ แต่ว่ามันมีสภาวะที่พ้นจากขันธ์ห้าซึ่งคนทั่วไปไม่รู้ว่ามันมีอยู่นะคนทั่วไปรักษาขันธ์ห้าไว้เพราะว่ามันพอมีอะไรจะให้เสพสุขบ้างนะครับ แต่พระสัพพัญญูบอกว่าดับขันธ์ห้าแต่มันมีอาการสุขที่ไม่ต้องเสพมันมีการสุขถาวรที่เป็นอมตะไม่ต้องเสพคือนิพพานอยู่ที่ไหนอยู่พ้นจากขันธ์ห้าแล้วไปยังไงให้ดับขันธ์ห้าเสียดับขันธ์ห้าดับไงดับวิญญาณเสียวิญญาณมันมีศักยภาพในการลื่นไหลมันไม่ยอมดับหรอกก็ดับอาหารของมันเสียดับที่ยึดเกาะเสียนะครับนี่คือกระบวนการของการดับขันธ์ห้าเข้าสู่พระนิพพานตามแนวเถรวาทนะครับส่วนการตามแนวมหายานนะอันนี้ก็คงจะไม่ละเอียดมากนะครับตามแนวมหายานก็คือพูดง่ายๆนะครับตามแนวมหายานดับขันธ์ห้าไม่จริง เป็นความเข้าใจผิดว่าดับขันธ์ห้านะครับฉะนั้นแต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับกล่าวหาเขานะครับแต่ที่จริงแล้วมันมีหลักอยู่นะก็คือของเขานะยังมีอุปาทานยึดสิ่งหนึ่งเป็นสัตว์อยู่ฉะนั้นเขาก็ยังมีภาวะสิ่งหนึ่งที่อยู่ในนิพพานซึ่งภาวะนั้นเป็นนิพพานไม่แท้นะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องวิจารณ์มากเป็นอย่างไรนะครับเพราะเรามาทางนี้แล้วก็ไปทางเราแล้วกันนะครับของเขาก็คงมีดีของเขานะแต่ว่าอย่าคิดว่าของเขาไม่มีฌานไม่มีญาณไม่มีมรรคผลไม่มีสมาบัตินะครับไม่ใช่นะครับของเขาศีลบริสุทธิ์กว่าพูดง่ายพอๆกับเรานะครับแต่ว่าเป็นความเข้าใจกันคนละเรื่องสัตว์มันยึดติดขันธ์ห้านะครับเรื่องนี้นะลองไปศึกษาการแยกนิกายยุคแรกๆกันนะครับไปดูว่าเขาเถียงกันเรื่องอะไร
เขาเถียงกันเรื่องสัตว์มาที่ติดขันธ์ห้าเลยครับเราแยกเป็นนิกายนะครับอันนี้ว่าถึงยุคดั้งเดิมนะครับส่วนยุคหลังเนี่ยอันนี้ก็ไปตามภูมิประเทศหรือว่าตามการปกครองการเมืองตามเป็นไปนะครับแต่ถ้าว่าโดยเนื้อหาจริงๆเป็นไปดังที่ว่านี้แหละนะครับก็คงต้องจบเท่านี้นะก็จะพูดสั้นๆนะครับก็พูดไปแล้วมันก็ลื่นไหลไปตามเหตุปัจจัยนะก็คงจบไว้เท่านี้ครับอ้าวใครยังฟังอยู่บ้างเนี่ยพอได้ประเด็นไหมอยู่ขอถามได้ไหมคะถามถามนะครับ แล้วพระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย วิญญาณยังไม่ดับวิญญาณ ได้ยังไง วิญญาณยังไม่ดับ แต่ว่าอุปาทานที่เกาะจิตอุปาทานที่ทำให้วิญญาณหลงอารมณ์นะไม่มีขอแพ้ตัณหาอุปาทานสังโมหะนะครับอวิชชาตัณหาอุปาทานที่จะไปทำให้วิญญาณหลงอารมณ์นะไม่มีแล้วนะครับฉะนั้นทำยังไงคะฉะนั้นเมื่อวิญญาณของพระอรหันต์ดับก็ไม่หลงยึดตัวลมเพื่อเกิดในภพชาติใหม่ครับที่จริงเรื่องนี้ก็นี่แหละก็ตามเนื้อหาที่บรรยายไปนะครับก็คือวิญญาณของพระอรหันต์ไม่มีอุปาทานเป็นวิญญาณที่ไม่มีอุปาทานและถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะครับภาวะของพระอรหันต์นะครับที่จริงนะพระสารีบุตรเคยบอกไว้นะครับว่าที่ท่านบรรลุอรหันต์แล้วนะครับเขาเรียกว่าพระอรหันต์เนี่ยไม่ต้องการจะมีชีวิตอยู่ธรรมชาติของพระอรหันต์นะครับไม่ต้องการจะมีชีวิตอยู่เพราะทันทีที่ดับขันธ์ห้านั่นคือการเสวยผลในพระนิพพานแต่พระอรหันต์มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งคือไม่ปรารถนาความตายไม่ต้องการมีชีวิตอยู่แต่ไม่ปรารถนาความตายจึงอาศัยจิตเมตตาว่าสัตว์ทั้งหลายยังมีทุกข์อยู่ฉะนั้นก็ใช้ขันธ์ห้าที่ยังพอมีกำลังในการเผยแผ่ธรรมก่อนตายเท่าที่พอทำได้นะครับแล้วก็อาศัยจิตเมตตาพร้อมกับจิตที่มีกำลังของก็จะเป็นกุศลจิตนะครับที่เห็นเส้นทางเลยเห็นเส้นทางว่าทางนี้มีทางของผู้สอนอยู่นะครับเราก็คงจะใช้โอกาสตรงนี้ในการเผยแผ่ธรรมเท่าที่พอทำได้นะครับเพราะพระอรหันต์บางท่านไม่มีความสามารถในการเทศท่านก็แค่อยู่วัดกวาดขยะแล้วก็รอเข้านิพพานก็มีนะครับก็พอจะตรงประเด็นที่โยมถามไหมเนี่ยถามไหมก็ได้ลองถามให้ชัดกว่านี้เสียงไม่ชัดนะโยมเสียงโยมไม่ชัดคือที่ตอนต้นที่ท่านกล่าวว่าเวลาเรามองอะไรเนี่ยเราไม่เห็นท่านเป็นพระและพระอรหันต์นี่เห็นคนอย่างนิยมถ้าเรามองเห็นครับถ้าเรามองเห็นเป็นพระถ้าเรามองเห็นพระแต่ถ้าจักขุวิญญาณเห็นคือถ้าเรามองยังไงก็เป็นพระเป็นโยมเพราะอะไรครับเพราะเรามีอุปาทานประกอบแต่ถ้าเป็นแค่จักขุวิญญาณเห็นจะไม่เป็นพระฉะนั้นจะเอาเรามองพระอรหันต์นี่จะเห็นคนก็เป็นคนใช่ไหมคะคือพระอรหันต์นะครับท่านเห็นโดยความเป็นสิ่งสมมุติที่ต้องใช้นะครับคือท่านเห็นในสภาวะของสิ่งสมมุติแต่จำเป็นต้องใช้เพื่อช่วยคนนะเพราะถ้าเกิดไม่เอาสมมุติเลยนะมันก็ไม่สามารถทำความเข้าใจกับผู้คนได้ไม่สามารถสอน
สอนธรรมด้วยคลื่นเสียงด้วยศัพท์บัญญัติแต่ละชาติแต่ละภาษาเป็นศัพท์บัญญัติสมมุติคือพระอรหันต์ท่านใช้งานแต่ท่านไม่หลงนะครับคืออย่างนี้โยมคนที่มีปัญญาขั้นสูงแล้วเนี่ยเขาก็ด้วยปัญญานั้นแหละครับเขาก็ยังมาปรับใช้ตัวขันธ์ที่ยังเหลือนะครับแต่ว่าขันธ์นั้นที่จะยึดขึ้นมาให้มันเป็นทุกข์ขึ้นมานะมันไม่มีแล้วแต่ว่าใช้เพื่อการเผยแผ่ธรรมทำไมพระอรหันต์ต้องบิณฑบาตเพราะร่างกายนี้ถ้าเกิดมันไม่มีอาหารมันตายแล้วมันสอนทำไม่ได้นะก็เลยต้องบิณฑบาตเพื่อมาฉันพระอรหันต์หิวไหมร่างกายเนี่ยหิวนะครับแล้วผลเป็นไงร่างกายหิวถ้าไม่กินมันจะตายแล้วมันจะสอนทำไม่ได้ฉะนั้นก็รักษาร่างกายไปบิณฑบาตไปเผยธรรมคือใช้งานขันธ์ห้าตามเงื่อนไขที่พอจะเป็นประโยชน์ได้นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้ก็คือตอบตามตรรกะที่พอจะเป็นไปได้นะแต่ถ้าจะรู้จริงก็ต้องปฏิบัติเอาหรืออย่างนี้นะว่าจะกล่าวจะครับอายุมถามต่อค่ะหรือว่าจะกล่าวว่าพระอรหันต์ของมหายานเนี่ยก็คือว่าพระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือพระอรหันต์แบบมหายานและเมื่อพระอรหันต์ตายจริงๆปรินิพพานจริงๆเนี่ยก็จะถึงปรินิพพานจริงๆหมดวิญญาณถ้าอย่างนั้นเป็นการพูดเอาใจมหายานนะถ้าพูดตามแนวเถรวาทพระอรหันต์มหายานไม่มีจริงครับเป็นความหลงเข้าใจผิดคือถ้าพูดตามแนวเถรวาทนะพระอรหันต์มหายานไม่มีจริงคือเหมือนกับว่าพระอรหันต์ของมหายานนี่ก็ยังมีวิญญาณพูดง่ายๆพระอรหันต์มหายานมันยังมีสิ่งหนึ่งอยู่ยังมีภาวะอัตตาละเอียดอยู่ยังมีภาวะอัตตาละเอียดอยู่นะครับซึ่งมันเป็นอรหันต์จริงๆขึ้นมาไม่ได้นะครับแต่ว่าพระอรหันต์มหายานเนี่ยอย่างนี้นะครับพระอรหันต์มหายานเนี่ยเท่าที่อาตมาพอวิเคราะห์ได้นะครับเมื่อท่านตายแล้วนะครับท่านไปเกิดอาตมาคาดว่าท่านจะไปเกิดเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับพระอรหันต์มหายานอาตมาคาดว่านะครับไปเกิดเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าถามว่าในเมื่อท่านเป็นพระอรหันต์แล้วท่านจะไปเกิดใหม่ทำไมก็บอกแล้วไงว่าท่านเป็นอรหันต์ไม่จริงไงเล่านะฉะนั้นโยมต้องให้ชัดนะว่าแนวเถรวาทหรือมหายานถ้าแนวมหายานก็พูดง่ายๆแหละถ้าเป็นแนวมหายานนะครับอย่ามาฟังแนวเถรวาทเดี๋ยวสับสนคือถ้าโยมจะยอมรับแนวมหายานนะอย่ามาฟังแนวเถรวาทเดี๋ยวมันจะขัดเคืองใจแต่ถ้าโยมจะฟังแนวเถรวาทนะอย่าไปให้ความสำคัญแนวมหายานไม่งั้นแล้วเราจะไปไม่สุดแนวเถรวาทพูดง่ายๆไม่สุดทักทางถ้าโยมจะเอาอรหันต์แนวเถรวาทนะครับต้องเข้าใจเลยว่าพระอรหันต์แนวเถรวาทมหายานนั้นเป็นแค่ความเข้าใจผิดที่น่าเห็นใจว่าที่น่าไม่ใช่ไปตำหนินะที่น่าเห็นใจว่าท่านสืบทอดแนวทางแบบนั้นมาจากครูบาอาจารย์ของท่านแบบนั้นนะครับแต่ว่าก็หวังได้ว่าเกิดชาติหน้าด้วยกำลังของฌานสมาธิที่เคยฝึกมาบ้างท่านก็สามารถฝึกเองปฏิบัติเองบรรลุเองเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้นะครับประมาณนี้นะแต่อันนี้แล้วอย่างที่พระอาจารย์พูดว่าคือมหายานนี่ก็เห็นความว่างก็คือเห็นนิพพานแต่ว่าไอ้คนยังมีตัวสิ่งเห็นความว่างแล้วเขาไปพูดง่ายๆเขาไปหลงความว่างว่าเป็นนิพพานเขาเห็นความว่างแล้วหลงความว่างว่าเป็นนิพพานแต่ความว่างไม่ใช่นิพพานในแนวของเถรวาทนะครับ
แนวของเถรวาทความว่างไม่ใช่นิพพานนะถ้าเป็นแนวเถรวาทความว่างไม่ใช่นิพพานความว่างเป็นแค่ตัวอารมณ์จิตที่เป็นสังขารจิตแบบหนึ่งเท่านั้นเองความว่างไม่ใช่นิพพานถ้าเป็นแนวเถรวาทนะครับฉะนั้นใครปฏิบัติแล้วไปติดความว่างยังไม่สุดครับว่างแล้ว หมายความ ว่าง แร อก ย่างไหน หมาย ถึง ความ จะ แรก เป็น หมาย สุญ ค ญ วาม ตา ว่า คะ หมายความว่าสำนักปฏิบัติแนวเถรวาทก็ใช่ว่าจะถึงนิพพานจริงสำนักปฏิบัติของเถรวาทเราในปัจจุบันก็ยังไม่ถึงนิพพานจริงหลงความว่างเป็นนิพพานคล้ายๆมหายานก็เยอะนะก็เยอะเรื่องนี้นะครับให้โยมไปศึกษาเรื่องรูปสัญญาอรูปสัญญานะรูปสัญญาอรูปสัญญาเขาจะบอกเลยครับว่าในความว่างนั้นยังมีภาวะขันธ์ยังมีภาวะอุปาทานอยู่นะครับในความว่างนั้น ค่ะ ครับครับ ขอบพระคุณค่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะคือสิ่งเหล่านี้นี่อาตมาก็ใช้หลักของปริยัตินะครับปริยัติบวกกับประสบการณ์ปฏิบัติ ยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่าพอเห็นว่ามันเป็นบาดเป็นฐานอย่างไรนะก็พูดได้ประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดผู้ที่จะเข้าถึงสภาวะอรหันต์เลยนะครับ ที่อาตมาเชื่อปัจจุบันนี้นะก็คือหลวงปู่ทองใบนะหลวงปู่ทองใบอันนี้อาตมาก็เชื่ออยู่ว่าท่านถึงนะแต่อาตมาพูดก็ตามประสบการณ์ที่ตัวเองพอจะเห็นปากซอยบ้างนะพอเห็นปากซอยแต่ว่าในซอยเป็นอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็ว่าไปตามหลักการในคัมภีร์นะครับที่พระอรหันต์ท่านได้บันทึกไว้ แล้วก็ฟังจากครูบาอาจารย์ที่อาตมาเชื่อว่ามีกำลังถึงขั้นนั้น โดยเฉพาะหลวงปู่ทองใบนะท่านก็พูดลึกๆได้ครับก็คงเยอะนะครับ แต่ว่าที่รู้จักที่เพราะพูดง่ายๆนะครับในความคิดของอาตมานะพระอรหันต์มีเยอะ แต่ส่วนใหญ่เป็นหลวงตากวาดขยะตามวัดโยม ในความเชื่อของอาตมานะครับ ว่าพระอรหันต์ยุคปัจจุบันนี้มีเยอะ แต่ส่วนใหญ่เป็นแค่หลวงตากวาดขยะตามวัด ก็คือไม่เอายศไม่เอาตำแหน่งไม่เอาศรัทธาอะไรนั้นอยู่บิณฑบาตกวาดขยะของฉันไปสวดมนต์อะไรของฉันไป ไม่ทุกข์ร้อนอะไรนะครับ นั่นแหละคือพระอรหันต์ในปัจจุบันแท้ส่วนพระอรหันต์ที่สามารถเทศสอนได้แบบลึกๆนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าที่อาตมารู้จักก็คือหลวงปู่ทองไม้แหละแต่ที่จริงคนอื่นก็น่าจะมี แต่ไม่ทราบนะไม่ทราบคือโยมก็ลองฟังตามที่อาตมานี่บอกนะครับ แล้วที่อาตมาบอกแล้วโยมก็ไปฟังของครูบาอาจารย์นะครับ ถ้าเป็นหลักการอันเดียวกัน ก็แสดงว่าตรงตามตำราคือสิ่งที่อาตมาพูดเนี่ยอาตมาพูดให้ตรงตามตำรานะถ้าโยมไปฟังของครูบาอาจารย์ท่านใดพูดทำนองนี้นะครับ ก็ไม่แน่ท่านก็อาจจะเป็นพระอรหันต์ได้นะก็คือท่านเป็นผู้ปฏิบัติโดยที่ไม่รู้ตามตำรามาก่อนนะแต่พอพูดแล้วมันตรงกันนะครับก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นนะครับก็ประมาณนี้นะครับครับก็จบเท่านี้ขออนุโมทนากับญาติโยมผู้สนใจทุกท่านนะครับตอนนี้มืออาตมานี่ถือ iPad อยู่นะเมื่อยมากฉะนั้นไม่สามารถยกมือให้พรโยมได้นะเพราะถือ iPad อยู่กำลังเมื่อยฉะนั้นโยมฟังแต่เสียงนะก็ขอโยมทุกท่านนั้นนะครับได้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับสติปัญญาผ่องใสในการพิจารณาธรรมเข้าถึงธรรมบรรลุมรรคบรรลุผลภายในชาตินี้พบนี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทินเจริญพรสาธุก็กราบลาก็สาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิขอบพระคุณพระอาจารย์มาก จบ ค่ะ แค่นี้นะ กราบพระอาจารย์พร้อมกันนะคะ